สนับสนุนโดยหอมเย็นชื่นใจยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอุ้ยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับทางช่องวัน31กับผมทินโชคกมลกิจนะครับคุณผู้ชมประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ออกตัวก่อนคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเอียนเรื่องของการเมืองนะครับเข้าใจว่าอีกสักประมาณสัก30 วันนะฮะเราจะได้เข้าสู่คูหาการเลือกตั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะยังรู้สึกว่ามันยังไกลเนาะเอาใกล้ๆก่อนแล้วค่อยทำการเมืองแบบเข้มข้นแต่วันนี้ครับผมบอกแขกรับเชิญของผมนะครับทั้งสองท่านเลยบอกว่าวันนี้ห้ามขายของวันนี้ไม่ได้ให้มาหาเสียงแต่จะมาหาเรื่องครับ ห้ามขายของห้ามขายนโยบายต่างๆผมจะมีกติกาแบบนี้กับแขกรับเชิญของผมทั้งสองท่านนะครับเรียกได้ว่าเป็นมวยถูกคู่แต่คนละคู่นะฮะคนนึงก็นะเชื่อเรื่องของเทคโนโลยีนะเรื่องของระบบแก้ปัญหาด้วยระบบนะครับอีกคนนึงก็เป็นนักสิทธินะฮะเชื่อเรื่องของกฎหมายเรื่องของความเหลื่อมล้ำของสังคมคราวนี้ผมจะตั้งโจทย์ว่าผมจะมีโจทย์ให้ทั้งสองท่านอาจจะเป็นเรื่องเดียวกันและให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์ว่าถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งสองท่านจะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างไรเพราะทั้งสองท่านก็คือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถูกต้องไหมครับอยากให้คุณผู้ชมวัดกันดูกันนะฮะเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของการใช้สมองและประสบการณ์มาวัดกันในวันนี้ถกไม่เถียงนะครับท่านแรกครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่นะครับคุณสุชาติชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับดรเอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับหัวหน้าพรรคพลวัตนะครับคุณกนวีสืบแสงครับคุณนนท์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงผมย้ำอีกครั้งหนึงกติกาห้ามขายของแต่ต้องเอาสมองมาและประสบการณ์มาวัดกันดูนะฮะปัญหาของประเทศเริ่มต้นปัญหาแรกก่อนนะครับในมุมของทั้งสองท่านตึกสตงคุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่คุณผู้ชมที่ถล่มมาอันนี้คือเราทราบกันดีนะครับเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศเป็นข่าวใหญ่ของประเทศเป็นความน่าอับอายของประเทศเพราะว่าสำนักงานตรวจเงินนะฮะสตงนี่แหละสำนักแผ่นดินนะฮะเป็นหน่วยงานที่จะต้องตรวจใช่ตรวจสอบคนอื่นๆไปทั่วครับแต่ปรากฏว่าตึกของตัวเองถล่มตึกเดียวที่ถล่มลงมาเอ้าไปมามันเกิดความไม่ชอบมาพากลมาตรฐานไม่ได้ในการก่อสร้างคุณผู้ชมครับจนถึงวันนี้ล่าสุดนะฮะวันที่27ธันวาคมปีที่แล้วพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด23คนจากการเรื่องของการออกแบบและมีการปลอมแปลงเอกสารแต่จากเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมยังไม่มีใครติดคุกนะฮะแล้วลากยาวมาถึงทุกวันนี้นะครับคำถามคือเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก90กว่าคนมีคนบาดเจ็บแต่ทำไมการหาคนผิดมันถึงยากเย็นเหลือเกินหรือว่านี่คือแดนสนธยาที่ใครแตะไม่ได้ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีพี่เอก่อนนะฮะฐานรุ่นพี่นะถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณจะทำอย่างไรแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ยังไงครับคือพี่ทินทุกท่านครับเรื่องตึกถล่มสตงเนี่ยเป็นความน่าอับอายระดับโลกนะย้ำก่อนเลยว่าระดับโลกเป็นตึกที่สูงที่สุดและไกลจากศูนย์กลางแผ่นดินไหวมากกว่า1,000 กิโลตึกเดียวในโลกในประวัติศาสตร์ที่พังลงมาในฐานะคนไทยนะไม่ใช่แค่วิศวกรอับอายมากแล้วบอกได้เลยครับถ้าแผ่นดินไหวอีกพรุ่งนี้ก็จะมีตึกลักษณะคล้ายๆแบบนี้อีกเหมือนกันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีนะบอกเลยมันจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้อีกเพราะมันเสียหน้าเสียเหลี่ยมประเทศไทยและมันมีคนตายเมื่อสักครู่นี้บอกว่าจะจัดการกับที่จับ23คนได้ไหมอยากจะเท้าความไปเมื่อวันศุกร์ที่28 มีนาคม 2568จำได้ขึ้นใจว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่เมียนมา13:20 นาทีกว่าจะถึงประเทศไทย 13.27 มีเวลา7 นาทีไม่มีการเตือนภัยเลยเรื่องนี้วันนี้ก็ยังไม่มีการแก้ไขดังนั้นเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือระบบเตือนภัยต้องรีเซ็ตใหม่ทั้งหมดและนี่ขออาสาทำเองเอาล่ะทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นอยากให้ฟังความจริงและยิ่งเห็นแล้วรู้สึกประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหาแค่ไหนในช่วงที่พังทลายลงมาตึก33 ชั้นไม่มีแบบอยู่ในมือไม่มีแบบเลยครับเจ็บไหมแบบนี้ต้องอยู่กับใครบ้างเจ้าของงานสตงผู้รับเหมาผู้ควบคุมงานนะครับผู้รับเหมาช่วงมีแบบเป็น10 ชุดไม่มีแบบใช้ในการกู้ภัยเลยนะครับจะเห็นว่าอิสราเอลญี่ปุ่นคนไทยมาช่วยไม่รู้จะทำอะไรดังนั้นวันนี้วิธีหนทางแก้ไขไม่เกิดขึ้นก็คือไอ้เรื่องแบบเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมันต้องอยู่ในระบบดิจิตอลแล้วเพราะระบบดิจิตอลกดมาก็ขึ้นเลยมันช่วยได้เรื่องแรกก็คือหลักฐานไม่หายไปไหน
มีการแก้แบบมันจะบอกทันทีว่าใครเป็นคนแก้แบบ ใครเป็นคนลงนาม แบบเก่าแบบใหม่ต่างกันอย่างไร ราคาที่เขาบอกกันว่าฝักบัวราคา 15,000 ทั้งที่ซื้อได้ 800 ในข่าวนะ ถ้าเกิดเป็นระบบดิจิตอลกดยังไงก็ไม่ผ่าน เพราะว่ามันเช็คราคาตลาดหมด มันเป็นระบบดิจิตอลเหมือนกับ Shopee Lazada มันไม่มีอะไรถูกแพงกว่ากัน มันจะเปรียบเทียบกันหมด ดังนั้นถ้าเกิดเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับอันดับแรกก็คือต้องทำระบบราชการอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเป็นดิจิตอลและมันเชื่อมโยงมาถึงการเอาผิดผมบอกเลยนะ อาจจะหลุดรอด เพราะศาลยุติธรรมเนี่ยเขาดูหลักฐาน เมื่อหลักฐานเป็นกระดาษเนี่ยมันอาจจะถูกปรับเปลี่ยนไม่มีแต่หลักฐานเป็นดิจิตอลเนี่ยตายลูกเดียว ดังนั้นแล้วสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนแปลงในประเทศไทยก็คือต้องเอกสารราชการทั้งหมดนะครับการประมูลราคาทั้งหมดอยู่ในระบบดิจิตอลมันจะช่วยให้ไม่มีการโกงแต่เบื้องต้น และกรณีของตึกสตงมันจะไม่เกิดขึ้นอีกโอเคคุณกนวีครับคำถามเดียวกันเลยฮะถ้าในมุมคุณแน่นอนอันนี้ดรเอเป็นนักวิศวกรเนาะแต่ของคุณเป็นนักสิทธิก็อาจจะแต่แน่นอนฮะการจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก็ต้องสามารถที่จะบริหารทุกปัญหาของประเทศชาติได้พี่ทินถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนี่แหละผมจะหาพี่เอเนี่ยแหละมาเป็นคนตรวจสอบคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือผมไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องเนาะผมสามารถที่จะบอกว่าเฮ้ยผมสามารถ put the right man into the right job ให้ได้เพราะฉะนั้นพี่เอครับผมจะเชิญพี่เอเนี่ยมาเป็นรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของผมทำไมให้เท่านั้นน่ะเพราะว่าไม่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญจริงๆรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะประสานงานทุกกระทรวงทบวงกรมได้ภายในประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมจะต้องหาคนที่สามารถทำงานได้เราจะต้องรู้คนที่สามารถที่บอกว่าเฮ้ยแบบตึกเป็นอย่างไรบ้างเราต้องรู้ว่าตอนนี้น้ำลดและตอมันผุดใช่ไหมฮะพอน้ำลดตอผุดเราเห็นว่าปัญหาตรงนี้ที่พี่เอบอกว่ามันไม่ใช่แค่ตึกเดียวถ้าสมมติเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบริเวณที่ชายแดนเลยนะซึ่งมันน่าจะเกิดได้จริงๆเพราะว่ารอยเลื่อนของในแผ่นดินเนี่ยที่ฝั่งเมียนมาเราต้องทราบในเรื่องเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ด้วยว่ารอยเลื่อนของแผ่นดินที่ติดกับประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ใกล้จริงๆนะอยู่กับฝั่งในฝั่งเมียนมาผมอยู่ที่ฝั่งเมียนมามาก่อนผมอยู่ที่รัฐพะอันผมก็เห็นว่ามันน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นณปัจจุบันนี้ผมจะเอาทีมงานทั้งหมดมาวางแผนเกี่ยวกับการ infrastructure ต่างๆของประเทศไทยลองดูซิไอ้การจัดทำตึกต่างๆนานาเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีการแบบแผนการอนุมัติการอนุญาตการเขียนแผนวิศวกรต่างๆมาทำยังไงบ้างเพราะผมไม่ทราบไงผมเป็นนายกไงผมก็เลยต้องหาคนที่ทำงานให้ได้แต่ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับการสร้างตึกอย่างเดียวมันเป็นการวางแผนทั้งวางแผนเมืองวางแผนต่างๆนานา urban planning ต่างๆก็ต้องมานั่งคุยกันทั้งระบบเลยทั้งเรื่องการเตือนภัยต่างๆเรามีทั้งศูนย์เตือนภัยแห่งชาติจริงๆเรามีศูนย์บริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติด้วยซ้ำไปแต่ว่าศูนย์บริหารวิกฤตการณ์ระดับชาติสมัยก่อนที่ผมยังทำงานอยู่ที่สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยมันเคยจัดตั้งขึ้นมันจะเป็นศูนย์สั่งการของสำนักนายกรัฐมนตรีโดยที่มีนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นคนบัญชาการสั่งการมีเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสามารถอยู่ตรงนั้นด้วยมันสามารถดูได้ว่าตรงนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภัยพิบัติที่เกิดจากธรรมชาติภัยพิบัติที่เกิดจากแมนเมดหรือมนุษย์ทำเพราะฉะนั้นไอ้ศูนย์ต่างๆเหล่านี้ที่เตือนภัยในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเตือนภัยเรื่องกับน้ำท่วมต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่และรวมถึงหลายๆจังหวัดอยุธยาจังหวัดหลายๆจังหวัดเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกันให้ได้คือมันเป็นเรื่องเดียวนะและเรื่องตึกถล่มแต่ฆ่าชีวิตผู้คนไปอย่างมากมายแต่มันสามารถสะท้อนให้เห็นว่าการเตรียมความพร้อมของประเทศไทยในการดูแลคนในก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุเนี่ยมันไม่มีความเตรียมพร้อมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีสั่งการในเรื่องเกี่ยวกับแผนการเผชิญสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆนานาให้เกิดขึ้นให้ได้อันนี้คือจุดเริ่มต้นของการป้องกันการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าสมมติเอาตัวอย่างของสตง.ถล่มครั้งนี้นะครับจะคำถามเดียวกันแล้วนะครับว่าพอมันถล่มแล้วขั้นตอนในการที่จะหาคนมารับผิดชอบถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีคุณจะทำให้มันดูโปร่งใสอย่างไรเพราะถึงขนาดนี้ลากยาวมาตอนนี้เพิ่งมีการสั่งฟ้องผู้ต้องหา23คนและดร.เอพูดเมื่อสักครู่นี้แพมๆออกมาบอกว่าดูเหมือนว่าอาจจะไม่โดนด้วยซ้ำหรือเปล่าถ้าอย่างเงี้ยคุณนนท์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปที่ดร.เอคือเห็นนะครับว่ามีหลายคนแต่23คนนี้เป็นแค่กลุ่มคนที่อยู่ในเพเปอร์เท่านั้นแต่กว่าจะลากยาวมาได้จริงๆเนี่ยมันมีหลายส่วนเนาะผมยังเชื่อมั่นตั้งแต่การจัดทำการประมูลการจัดทำใครมีการเปิดประมูลใครเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงแบบแปลนใครเป็นคนที่มีการอนุญาตได้รับการก่อตั้งบัตรอนุญาตต่างๆมันจะต้องมีเชื่อมโยงโครงข่ายตรงนี้แล้วมันก็สามารถเชื่อมโยงโครงข่ายในการจัดทำต่างๆนานาได้เพราะฉะนั้นผมยังต้องกลับไปดูในระบบกระบวนการยุติธรรมของเราด้วยนะครับว่าสามารถที่จะดำเนินคดีสามารถสืบสาวเราเรื่องไปถึงไหนแล้วมันไม่ใช่แค่กระทรวงเดียวไงตอนนี้มันหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงในการที่ต้องบูรณาการในเรื่องผมว่าคนที่ทำงานที่ดีสุดในเรื่องนี้ในการดูแลคือนายกรัฐมนตรี
แต่ผมยังไม่เห็นนายกรัฐมนตรีมีการ take action อะไรมากมายสักเท่าไหร่นะสำหรับผมนะ คือตอนนี้พอไปมองว่าเรื่องเกี่ยวกับบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นกทมผู้ว่ากทมก็ออกมาแอคชั่นแล้วพยายามแอคชั่นแล้วแต่ตอนนี้มันมากกว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นพิเศษอย่างกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นหากเราสามารถเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาวางเป็นเลเยอร์ให้ได้ เรื่องแบบแผนก็อย่างหนึ่งเรื่องคนสั่งนู่นสั่งนี่ไอ้สั่งเปลี่ยนแปลงแบบแผนก็อีกอันหนึ่งเรื่องคนที่อนุมัติก็อีกอย่างหนึ่งและตอนเฉพาะโดยที่เขาเป็นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยที่เขาตรวจเงินของทุกคนเนี่ยแล้วทำไมเขาถึงไม่ตรวจของตัวเองบ้างเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องโดนด้วยทั้งวินัยทั้งอาญาจำเป็นต้องมาเกี่ยวข้องแถมจะต้องมีเรื่องแพ่งอีกคนได้รับผลกระทบต่างๆนั่นนะครับดร.เอครับคำถาม ผมบอกเลยนะครับ จะทำยังไงตอนนี้โอเคตึกถล่มไปละขั้นตอนนะถ้าวันนี้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเรื่องนี้สำคัญนะฮะจะเอาคนผิด บอกได้เลยนะครับ ขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเถอะ แล้ว เรื่องนี้ผมไม่ยอม เพราะเริ่มต้นก็บอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องความอับอาย ฮะ ของประเทศ ถูกครับ ไทย มันเป็นการตอกย้ำว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันทำร้ายประเทศไทยทำลายชีวิตคน ครับ นะครับ ดังนั้นอันดับแรกคือ ทำไง คดีนี้เป็นคดีพิเศษ ฮะ นะครับนายรัฐมนตรีเองถ้าเป็นผมนะผมจะเร่งรัดดูรายละเอียดด้วยตัวเอง เพราะคืออะไรอ่ะมันคือสัญลักษณ์ว่าถ้าสุชาติชวีสวรรณสวัสดิ์เป็นนายรัฐมนตรีนะคือเราทำจริง คนผิดต้องรับผิดชอบจริง และยังป้องกันในอนาคตไม่ให้เกิดขึ้นอีก กรณีนี้ที่มีโอกาสที่จะหลุดรอดก็คือ มันจับไม่มั่นคันไม่ตาย เพราะว่าหลักฐานอย่างที่ผมบอกนะครับ หลักฐานเนี่ยมันไม่ครบถ้วน แล้วก็มีความสับสนเยอะ เนื่องจากว่าไม่มีการบังคับบัญชาที่ชัดเจนนะครับท่านไปดูเรื่องเหล็ก เดี๋ยวนี้ผู้ลงไอ้โรงงานเหล็กก็มาฟ้องแล้วว่าได้มาตรฐานตกลงได้หรือไม่ได้ไม่รู้ บ้างก็ว่าเป็นที่คอนกรีตไม่รู้เป็นยังไงสับสนไปหมด บ้างก็ว่าเป็นที่การออกแบบ บ้างก็ว่าการเปลี่ยนแบบเนื่องจากการคอร์รัปชันผมจะพูดความจริงแก่ประชาชน จะพูดเป็นฉากด้วยตัวเองเลย เพราะนั่นคือการส่งสัญญาณถึงนักการเมือง ถึงเจ้าหน้าที่ข้าราชการทุกคนว่า ถ้าเกิดคุณมีสุชาติชวีสวรรณสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมดูคุณละเอียด และผมจะจัดการกรณีสตงให้เป็นตัวอย่างว่าไม่ว่าใครจะเกี่ยวข้อง คุณต้องเจอความผิด ถ้าเกิดคุณทำผิด ตรงนี้สัญญาณตรงนี้จะชัดเจน แล้วผมเอาจริงนะครับ แล้วเรื่องนี้อย่างที่ทุกท่านก็รู้เป็นเรื่องที่ผมติดตามตั้งแต่วันแรก และมันเป็นความอับอายต่อคนไทยทุกคน ไม่ใช่แต่แวดวงวิศวกรรมเท่านั้น เพราะงั้นคุณจะเห็นผมเอาจริง และไล่เรียงทุกอย่าง และจะเป็นกรณีตัวอย่าง และจะต้องไม่เกิดแบบนี้ขึ้นอีก ผมมั่นใจ นี่คือแค่ข่าวใหญ่ แค่ข่าวแรกนะฮะ ครับ ยังมีข่าวใหญ่อีกหลายข่าวที่จะมา pick the brain ของทั้งสองท่าน ครับ ก็คือให้ทั้งสองท่านแสดงความคิดเห็นคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี้เรื่องของตึกถล่มแล้วอันนี้ก็จะเข้าทางวิศวกรนะครับ มาเรื่องของสิทธิมนุษยชนบ้างมาเรื่องของสิทธิมาเรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชนบ้าง ก็คือไทยกัมพูชา ตั้งแต่คลิปอังเคิลหลุดออกมาจนนำมาสู่ความไม่สงบจนมาถึงวันนี้ และยังมีท่าทีว่าจะมันคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลานะครับมันอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรี คุณจะแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาอย่างไร พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังทั้งสองท่านถกไม่เถียงครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สนับสนุนโดย ยาท่าตุน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิสเลต กลับมากันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงนี้นะครับยังอยู่กับคุณกนวีสืบแสงหัวหน้าพรรคพลวัตนะฮะและคุณสุชาติชวีสุวรรณสวัสดิ์นะฮะหรือว่าดร.เอนะพี่เอนะครับหัวหน้าพรรคไทยก้าวใหม่นะฮะพูดคุยกันวันนี้กติกาชัดเจนไม่ให้ขายนโยบายใดทั้งสิ้นนะครับแต่จะมาวิเคราะห์กับเหตุการณ์บ้านเมืองที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับและมันยังคงค้างคาใจคุณผู้ชมว่าเหตุการณ์แบบนี้ทำไมมันเกิดขึ้นซ้ำซากเหลือเกินนะครับสตงที่เราพูดไปแล้วแผ่นดินไหวถามว่าแผ่นดินไหวประเทศไทยเคยเกิดไหมเคยเกิดมาจากข้างๆจากรอบประเทศอื่นๆแล้วเราได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนแต่ตึกสตงนี่คือเป็นครั้งแรกที่เหตุการณ์ใหญ่ขนาดนี้จากแผ่นดินไหวเอาละ
มีคุณผู้ชมทักมาบอกนะฮะคำถามเมื่อสักครู่เนี่ยตึกสทงเข้าทางคุณดร.เอเพราะว่าพี่เอเขาเป็นวิศวกรคำถามที่ 2 ต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของไทยกัมพูชาคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ต้องบอกนะฮะว่าไทยกัมพูชาจากคลิปอังเคิลนำมาสู่ความไม่สงบมีการปะทะกันนะฮะบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันมีการสูญเสียนะครับชีวิตของทหารของพลเรือนนะฮะรวมถึงบ้านทรัพย์สินต่างๆก็เสียหายและที่สำคัญทำให้สังคมไทยแตกแยกด้วยคิดเห็นไม่ตรงกันอันนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยกลับมาถามทั้งสองท่านว่าถ้าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีกับเหตุการณ์ไทยกัมพูชาท่านจะแก้ไขปัญหาอย่างไร 2-3 มิตินะฮะมิติแน่นอนเรื่องของชายแดนถูกต้องไหมฮะมันเป็นบนกระดาษนะ MOU อะไรก็ว่าไปถูกต้องไหมฮะแต่ประชาชนในพื้นที่คือบอกเฮ้ยฉันเดือดร้อนคุณจะแก้ยังไง 2. มิติของการเลี้ยงสถานการณ์เพราะมีการพูดกันว่าบางพรรคไม่รู้ใครพยายามจะเลี้ยงสถานการณ์เพื่อให้เอาตรงเนี้ยมาเป็นเครื่องมือในการหาเสียงเชิญคุณกนวีก่อนเลยฮะถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้คุณจะแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาอย่างไรให้มันจบไปถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้ผมคงไม่ทำผิดซ้ำเหมือนกับนายกรัฐมนตรีคนก่อนๆที่เกิดปัญหาการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ไทยแดนไทยกัมพูชามันเหมือนเมื่อก่อนคือจริงๆแล้วเขามาถูกทางไหมเขาวางกลไกต่างๆค่อนข้างจะถูกทางนะแต่เขาวางทุกอย่างวางมาตรการวางกลไกต่างๆจัดตั้งวอลลุ่มจัดตั้งมีคนที่เข้ามาดูแลด้านนี้ด้านโน้นจัดตั้งการสื่อสารด้านการเมืองระหว่างประเทศเขามีองค์คาพยพครบนะคือเขามีครบนะเพียงแต่ว่ามันขาดไร้ซึ่งจุดมุ่งหมาย คือการตั้งเป้าหมายในการแก้ไขสถานการณ์อย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าอย่างผมเนี่ยเป็นนักแก้ไขผมว่าผมเป็นคนที่อยู่ในวิกฤตนะแล้วผมนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนเรามองแล้วปัญหาตรงเนี้ยมันอะไรบ้างเป็นรากเหง้าของปัญหามันใช่หรือไม่ที่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อพิพาททางชายแดนเขตแดนพื้นดินและท้องทะเลเท่านั้นเราต้องมองอย่างนี้นะฮะคืออันนี้ใช่ไหมใช่เป็นปัญหาแต่มันใช่อย่างเดียวกันหรือเปล่ามันใช่อันเดียวหรือเปล่าคงไม่ใช่เราต้องตีโจทย์ให้ออกว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ตรงนี้มันไม่ได้เริ่มต้นจากกรณีข้อพิพาททางบกอย่างเดียว MOU 4344พูดคุยตั้งแต่43ตั้งแต่ปี2543 2544เรื่องเกี่ยวข้อพิพาททางดินแดนเนี่ยมันมีทั้งไทยกัมพูชาไทยเมียนมาไทยลาวไทยมาเลเซียมันเกิดตลอดเวลาทำไมมันถึงจับโป๊ะมาตอนนี้ในช่วงการเมืองที่มันอ่อนไหวในช่วงที่มีคลิปหลุดอังโคมันต้องมองย้อนกลับไปว่าสถานการณ์จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นตอนที่ไทยเนี่ยไปปราบปรามเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติในฝั่งเมียนมา มันต้องเริ่มต้นจากตรงนั้นด้วยว่าเราปราบเต็มที่ที่ชเวโกโกที่KK Park รัฐบาลจีนส่งหวังอี้เข้ามาในประเทศไทยผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณะเรื่องความมั่นคงเข้ามาปราบปรามฝั่งชเวโกโกเสร็จปั๊บมีการตัด3เราใช้นโยบายตัด3ตัดน้ำมันตัดไฟฟ้าตัดการติดต่อสื่อสารมันเริ่มเบาบางถอยลงแล้วมันดิ่งลงมาตรงพญาตองซูจากชเวโกโกตรงที่ติดกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากไล่ลงมาฝั่งตรงข้ามของพญาตองซูที่ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดกาญจนบุรีเสร็จปั๊บเนี่ยเราให้ความสำคัญตรงนั้นใหญ่เลยนะลืมไปว่าช่วงระหว่างที่ปราบปรามมันมีการขนทรัพยากรทั้งหลายจากฝั่งเมียนมาข้ามผ่านไทยไปอยู่ฝั่งกัมพูชากอบกันที่ประเทศไทยนั้นได้มีความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาในเรื่องการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติทันทีทันใดแต่สถานการณ์มันเริ่มเลวร้ายเกิดขึ้นมันเริ่มมีการสถานการณ์เรื่องที่ว่าไทยกำลังจะเริ่มละทำความร่วมมือกับรัฐบาลจีนทำความร่วมมือกับเวทีระหว่างประเทศในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆเหล่านี้อังโคคลิปหลุดออกทันทีคือถ้าวางไทม์ไลน์ให้ดีเนี่ยการเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องตีโจทย์ให้ขาดคุณต้องมองให้ออกว่ามันมีองค์ประกอบมีองค์คาพยพอะไรที่มันทำให้เกิดสถานการณ์ตรงนี้พอถึงเวลาเสร็จปั๊บพอหลุดอังโคเทปหลุดออกมายาวเลยทันทีแล้วเปลี่ยนเลยฮะพี่เปลี่ยนเลยครับพี่ทินเปลี่ยนทันทีว่าเป็นสถานการณ์เรื่องชายแดนข้อพิพาทที่มีการกรณีพิพาทมาประมาณ40กว่าปีแล้วซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เหรอมันใช่แต่ว่ามันบวกรวมกันระหว่างอาชญากรรมข้ามชาติด้วยเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขปัญหาเนี่ยแก้ยังไงผมเริ่มต้นเลยสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาใช่ไหมมันมีปัญหาใช่ไหมกรณีข้อพิพาทใช่ไหมแต่เรื่องเกี่ยวกับข้อพิพาททางทะเลทางบกและทางทะเลทางบกก็นั่งคุยกลับไปให้ได้ครับ JBC Joint Border Committee จับมานั่งพูดคุยกันได้หลายคนบอกยกเลิกมาเลย MOU 4344ถ้าคุณยกเลิก MOU 4344เนี่ยคุณจะทำไงคุณจะทำให้เขากลับมาพูดคุยกันยังไงเอาใหม่เอาให้แบบตั้งแต่ต้นนะครับความตั้งใจของรัฐบาลถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมต้องการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนคือการนำมาซึ่งสันติภาพที่เกิดขึ้นในบริเวณชายแดนทั้งหมดของประเทศไทยถ้ามองแค่ชายแดนไทยกัมพูชาสันติภาพต้องเกิดขึ้นไป
ประชาชนสามารถกลับมาอยู่ที่อยู่ของตัวเองได้ อันนี้คือจุดมุ่งหมายปลายทาง ครับ เพราะฉะนั้นการเอมจะต้องมี 3 สถานการณ์ด้วยกัน 1. ปัญหาเฉพาะหน้า ปัญหาระยะกลางและปัญหาระยะยาวปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องสถานการณ์การปะทะกันระหว่างทหารไทยทหารกัมพูชา ครับ เราต้องสามารถที่ตอบโต้ได้ปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย โอเค ตามสัดส่วนและยอมรับนะฮะอันที่ 2 การเยียวยาพี่น้องประชาชนหลังจากที่อพยพมา 20 อำเภอของ 7 จังหวัดของประเทศไทยบริเวณชายแดนตะวันออกของเรา ที่เข้ามาอยู่ในศูนย์อพยพต่างๆ เราจะดูแลเขาอย่างไรการเยียวยาพวกเขาหนี้สินต่างๆ ล้นพ้นต่างๆนานาเราต้องเข้าไปชะลอหนี้การหยุดพักหนี้การให้หนี้ศูนย์ต่างๆนานาเราต้องให้เขาไปนั่นอันที่ 2 ที่สามารถดูแลเขาได้ อันที่ 3 ในการที่จะพูดคุยกับกัมพูชาได้ณปัจจุบันนี้เห็นไหมครับว่าสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางอินโดเราใช้กรอบคันนี้ใช้กรอบความร่วมมือระหว่างประเทศแล้วกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศต้องปรับใช้ให้ทันที เราต้องดูให้ออกว่าการแก้ไขปัญหาที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหายั่งยืนคือสันติภาพ เราใช้การทหารเรียบร้อยแล้วในการตอบโต้นะฮะได้สัดส่วนเคารพกรอบกฎหมายระหว่างประเทศ ต่อไปกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศ โดยใช้ทวิภาคี ผมเชื่อมั่นครับหลายๆ คนบอกว่าต้องเอาคนกลางเข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องไหม สหรัฐอเมริกาสำหรับผมไม่ต้อง คุยกัน2 ฝ่ายพอ คือดูสิสหรัฐอเมริกาณ ครับ ปัจจุบันนี้บอกว่าต้องการสันติภาพเห็นชายแดนไทยกัมพูชามีสันติภาพทันที แต่ บูมเวเนซุเอลา เข้าไปลาบ เต็ มาดูโรมาเฉยเลย ระเบิดใส่ไปเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เกิดขึ้นตรงนั้น ดังนั้นการพูดคุย 2 ฝ่ายจำเป็นครับ แต่ต้องหลุดกรอบกระบวนทัศน์ทางด้านความคิดทางด้านการทูต โอเค คุณต้องใช้ทวิภาคีไปคุยในกรอบผู้ภาคี โอเค มันจะมีอิยาวดีเจ้าพระยา แม่โขงซับรีเจียนบิมสเทคต่างๆนะไทยต้องดึงกัมพูชาไปนั่งคุยในกรอบเวทีระหว่างประเทศต่างๆ เพื่อบอกว่าปัญหาตรงนี้เราต้องการอะไรบ้าง อันนี้คือมันต้องวางแผนและเฉพาะหน้าระยะกลางระยะยาว คุณจะทำแบบนี้ครับแล้วดรเอล่ะครับจะทำแบบไหน อันเนี้ยมีคนบอกว่าสตงเข้าทางดรเออันนี้เข้าทางคุณกันนวี เชิญครับ ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้า จัดการยังไงฮะ สุชาติชวีสุวรรณสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ฮะ อันดับแรกต้องดูแลสิทธิมนุษยชนของคนไทยก่อน อืม เพราะว่าเขาผิดอะไรอ่ะ อืม กัมพูชายิงเข้ามาเนี่ย อืม คนเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย อืม ต้องมาอยู่ในผู้อพยพ อืม ผมไปเยี่ยมผู้อพยพที่สระแก้ว ครับ อยากจะบอกทุกคนนะเขาก็อยู่อย่างลำบากยากเย็นแสนเข็ญเด็กๆไม่ได้เรียนหนังสือ ครับ ไม่ได้เรียนหนังสือเลยครับ และคนส่วนใหญ่มีอาชีพรับจ้าง ได้วันละวัน300 นิดๆเท่านั้นเอง ผู้ชายต้องแอบกลับบ้านไปดูแลบัวไปดูแลควาย คือสภาพนี่ไม่ได้เลย ดังนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีวันแรกจะดูแลสิทธิมนุษยชนของคนไทย การเยียวยาต้องเกิดขึ้นทันทีจะดูตรงนี้ก่อนนะ เยียวยาเขาครอบครัวเขาในทุกรูปแบบ อาสาสมัครไม่ใช่ทหาร เท่านั้นนะครับ คนที่อยู่ในอาสาสมัครของมหาดไทย ครู หมอพยาบาล ล้วนเป็นผู้ประสบภัยทั้งสิ้น ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้รับการดูแลเต็มที่ ตรงนี้ดูแลทันทีนะครับ ให้มั่นใจ เช่นเดียวกันครับ ในประวัติศาสตร์โลกการจะยุติสงครามมาสู่สันติภาพได้สองอย่างเท่านั้นครับ ย้ำสองอย่าง ทหารกับการทูต ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่จบ ถ้าเกิดคุณอ่อนแอกว่าเขาก็แรงแกคุณร่ำไป แต่ถ้าเกิดคุณใช้แต่กำลัง แต่คุณไม่สามารถโน้มน้าวนะครับ ประชาชนโลกให้เห็นว่าคุณถูกลุกล้ำอธิปไตย และเราไม่ใช่ทำเพื่อตัวเรา เรากำลังจะปราบสแกมเมอร์ที่กัมพูชา ซึ่งเป็นต้นตอทำลายคนจีนทำลายคนอเมริกันทำลายคนอาเซียนหมด ดังนั้นผมเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งตรงนี้ท่านจะหาว่าผมไม่ถนัดนะครับ เพราะผมก็เรียนอยู่ในต่างประเทศนะครับ เคยทำงานร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศมาไม่น้อยเหมือนกัน ครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมจะต้องทำเรื่องแรกก็คือ กองทัพต้องมีความได้เปรียบถามได้เปรียบเรื่องอะไร ทางด้านเทคโนโลยี วันนี้ที่ไทยได้เปรียบอยู่คือเทคโนโลยี แต่มันยังไม่พอ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเวียดนามไอ้กัมพูชาจะยิงมาเมื่อไหร่จะไปเติมจรวดที่ไหน ดังนั้นเทคโนโลยีทางอากาศต้องเติมเข้าไปทันที ตรงนี้ผมสนับสนุนสองประชาคมโลกเห็นด้วยกับพี่นนท์กนวี เราอยู่คนเดียวไม่ได้ ดังนั้นผมจะชี้ให้เห็นเลยว่า นี่มาดูให้เห็นเลยว่ากัมพูชาทำอะไรกับคนไทย กัมพูชาลุกล้ำมาแค่ไหน เราปกป้องอธิปไตยของคนไทยจริง ๆ และต้องชี้ให้เห็นนะ เพราะวันนี้เฟกนิวกัมพูชาได้เปรียบเฉยเลย ซึ่งผมยอมไม่ได้ ต้องบอกที่เราทำไปนะเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ ย้ำกัมพูชาฮุนเซนเนี่ยมันทำเรื่องสแกมเมอร์มันหลอกทุกคนไม่ใช่เฉพาะคนไทย ดังนั้น
โลกต้องปิดล้อมกัมพูชา เพราะเรากำลังทำเพื่อปกป้องสังคมโลกอยู่ ดังนั้นตรงนี้แหละครับถึงจะมีสันติภาพโดยแท้จริง2 อย่างเท่านั้นกองทัพต้องเหนือกว่าและเหนือกว่าด้านไหนที่ไม่ต้องสูญเสียชีวิตทางด้านเทคโนโลยี และ2ความได้เปรียบทางการทูตซึ่งประเทศไทยวันนี้ต้องปรับตัวการทูตเยอะและอย่าลืมมันไม่ใช่ข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้น เรากำลังเป็นตัวแทนโลกจัดการเรื่องสแกมเมอร์ที่กำลังทำร้ายคนทั่วโลกอยู่ เท่านี้ครับเบ็ดเสร็จ ก่อนหน้านี้คำถามสตงนะครับคุณกันวีบอกว่าถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เรียนเชิญให้พี่เอมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในการแก้ไขปัญหา หรือว่าแก้ไขป้องกันในเรื่องของตึกสตง ก็นึกว่าพี่เอจะเชิญผมไปเป็นรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คราวเนี้ย ต่างประเทศ ถามกลับกันตอนเนี้ยถ้าสมมติได้เป็นรัฐบาลร่วมเนี่ยคุณนายกรัฐมนตรีจะเชิญคุณกันวีมาเป็นรัฐมนตรีอะไรฮะ ผมจะเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศครับ ขอบพระคุณครับ จริงๆครับ ขนาดต่างประเทศ ใช่ครับแล้วก็ด้วย เพราะอะไรครับเพราะอะไรต้องเป็นคุณ ห กัน นึ่ง วี นะครับ เพราะอะไร พี่นนท์กันนวีรู้จักกัน มีประสบการณ์ในเรื่องต่างประเทศ2เนี่ยเขามีใจเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ดังนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นบทบาทสำคัญนะครับถึงแม้พี่นนท์อาจจะไม่ดุดันอย่างผม แต่ก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีสายเหี่ยวอย่างผม ฮะ ที่ผมก็ต้องจัดการกัมพูชา ครับ แต่ก็ต้องเล่น2 ลูก ผมก็จัดการเติมกำลังกองทัพดุดันกับคุณเซน แต่พี่นนท์เขาก็ต้องโน้มน้าวต่างประเทศ สายบุญ ให้ นี่สายบุ เห็นใจ สายบุญ แล้วผมเชื่อว่าสุชาติชวีเป็นนายกกันนวีเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ น่าจะเป็น ต้องอย่างนี้ สูตรที่ดี ต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนี้นะอันนี้ต่อเนื่องฮะเกี่ยวกับเรื่องของไทยกัมพูชา ทั้งสองท่านคิดยังไงกรณีที่มีผู้เฝ้ามองทางการเมือง หรือผู้สันทัดกรณีทางการเมืองเนี่ยเขาก็ตั้งข้อสังเกตวิเคราะห์ว่าฝ่ายการเมืองพยายามเหมือนเลี้ยงไข่ปัญหาไทยกัมพูชาเอาไว้เพื่อที่จะหาเสียง คิดยังไงกับข้อนี้อ่ะคุณกนวีมีไหมหรือว่าคุณไม่ได้คิดว่าเอ้ยมันไม่มีหรอกไม่มี คืออั นนี้ผมกำลังพูดถึงพวกนักวิเคราะห์การเมือง นักวิเคราะห์ใช่ไหมฮะถ้า อาจจะ ที่ มี ผมก็คงไม่สามารถไปก้าวล่วงของการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์ทางด้านการเมืองได้ เพราะว่าสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยมันสามารถวิเคราะห์ได้ ผมก็เป็นหนึ่งในหลาย ๆ คนที่ไปชอบไปออกรายการต่าง ๆ แล้วก็ไปวิเคราะห์ในสถานการณ์เรื่องสถานการณ์ชายแดนสถานการณ์เกี่ยวกับการต่างประเทศสถานการณ์เกี่ยวกับความมั่นคงสถานการณ์ ครับ เรื่องสันติภาพ ครับ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์เนี่ยพอไปประจวบกับความเป็นจริงในพื้นที่ณปัจจุบันนี้ เราสามารถอาจจะมีความเป็นไปได้ เพราะว่ามันเป็นความ probability คือความน่าจะเป็นไปได้ที่จะมีการเลี้ยงหรือไม่ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆนะฮะเพราะว่าสถานการณ์มันบอกว่าตอนนี้เป็นการอยู่ในโหมดของการเลือกตั้ง พระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งออกเรียบร้อยแล้ว วันที่ 8 กุมภาพันธ์ทุกคนจะเข้าคูหา ครับ แล้วไปเลือกคนที่ตัวเองชอบคิดว่าใช่ ครับ แต่ว่าสถานการณ์ชายแดนมันที่มีคุกรุ่นอยู่ณปัจจุบันนี้ ระหว่างไทยกับกัมพูชา ก็อาจเป็นไปได้ในการที่ต้องหน่วยเลือกตั้งบริเวณ 7 จังหวัดเนี่ยอาจจะต้องไม่สามารถเลือกได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ความเป็นไปได้มีครับความเป็นไปได้สูง แต่ว่าอาจจะมีความว่าเลื่อนแค่ตรงนั้นไปก็ได้ เลื่อนแค่ไม่กี่จุดตรงนั้นไป หรือจะเลื่อนทั้งหมดถ้าสมมติสุดท้ายสถานการณ์มันยกระดับขึ้นไป จนกระทั่งไม่สามารถเลือกได้ถ้ามากกว่า 40 เขต เลือกตั้งก็คือเกือบ 10% ของ 400 เขตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไปได้ แต่ถ้าจะบอกว่าพรรคการเมืองไหน หรือไปฝ่ายรัฐบาลนั้นต้องการที่จะเลี้ยงไข่ไปหรือไม่ เพราะว่าจะได้คะแนนนิยมในเรื่องเกี่ยวกับการนิยมเรื่องเกี่ยวกับภาษาชาตินิยมต่อไป มันก็เป็นการประเมินของนักวิเคราะห์ไปสำหรับผมนะ โอเค แต่ว่าถ้าความเป็นจริงเนี่ยถ้าเรามองจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีองคาพยพมากกว่านั้นเมื่อกี้พี่เอได้พูดมาเรื่องเกี่ยวกับอาชญากรรมข้ามชาติ เรื่องนี้ยังไม่มีใครแตะกับมันแบบเต็มที่เราลืมไปเลยฮะพี่ทินตอนนี้เราลืมไปหมดเลยว่าอาชญากรรมข้ามชาติไอ้พวกกระบวนการแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ต่างๆเราทิ้งอ่ะพวกมันกินเงินสร้างเงินทุกวันนี้คนกำลังถูกค้ามนุษย์ทุกวันนี้เอาการเมืองมาเกี่ยวข้องด้วยตายเพราะฉะนั้นรีบเลือกตั้งเอานายกรัฐมนตรีออกมาแก้ไขปัญหาเสีย คิดเนี่ยเป็นคำถามเดียวกันนะคิดยังไงครับว่าที่นักวิเคราะห์การเมืองบอกเฮ้ยอาจจะเป็นการเลี้ยงเอาไว้ เราความจริงมาพูดกัน ต้องยอมรับว่าประเด็นสงครามไทยกัมพูชา มันทำให้มีความได้เปรียบทางการเมืองจริง ๆนะครับ แล้วมันทำให้ประเด็นของเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยซึ่งมันต้องรีบจัดการเนี่ยมันเบาบางลงไป ครับ มันมีเรื่องสงครามระหว่างไทยกัมพูชามาจริง ๆ แต่ผมคิดด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ พี่ทินพี่นนท์ว่าจริง ๆ แล้วนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีรวมทั้งทหารเนี่ยผมเชื่อว่าเขาต้องรักชาติต้องมาก่อน ผมไม่ได้มีคำถามเกี่ยวกับความไม่รักชาติเลย ครับ ดังนั้นผมมีความเชื่อว่าคนที่มีความรับผิดชอบอยู่นะครับเขาต้องทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด โอเค ส่วนเบื้องหลังเขาจะเป็นยังไงเนี่ย
พวกเรา3 คนคงจะไปอ่านใจเขาไม่ได้ แต่ผมมีความเชื่ออย่างบริสุทธิ์ใจว่า ถ้าพี่ทินพี่นนท์หรือผมเป็นนายก ผมจะเอาการเมืองไว้ข้างๆเลย ถึงแม้ผมก็อยากชนะการเลือกตั้ง แต่ประเทศชาติต้องมาก่อน เพราะคนไปอยู่ตรงนั้นเป็นนายกเนี่ยเขาต้องมีความคิดอย่างรัฐบุรุษ อันนี้มันสำคัญที่สุดว่าเขาต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเขาต้องต่อสู้เรื่องนี้ให้ดีที่สุดเพราะงั้นผมพยายามคิดบวกเรื่องนี้ครับ ได้ครับ อีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชม โดยเฉพาะ 2-3 วันที่ผ่านมาก็เป็นละครฉากใหญ่อีกฉากหนึ่งของวงการศรีกากีนะฮะอันเนี้ยเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศถกไม่เถียงของเราทำมา 5 ปี ที่ผ่านมาเรามีประสบการณ์เยอะนะครับที่คนมาร้องเรียนอยู่ในรายการนะครับต้นตอของปัญหาของประชาชนตาดำๆที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง ไม่มีกำลังเงินนะครับแต่เขาเดือดร้อน มักจะมีตำรวจอยู่ในสมการเสมอคราวเนี้ยละครฉากใหญ่ที่มันเกิดขึ้นนายพลผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทะเลาะกันเองมาแฉนู่นแฉนี่กันเอง นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่รับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกต้องไหมครับ ต้อง ถ้า ครับ ทั้งสองท่านเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านจะจัดการปัญหาวงการศรีกากีอย่างไร พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังทั้งสองท่านครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท Brain Tech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น Brain Tech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ Brain Tech Tri Screen where thinking meets technology สนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric เอาละครับกลับมากันต่อนะฮะถกไม่เถียงครับยังอยู่กับ 2 ท่านตรงนี้นะครับคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะครับหัวหน้าพักไทยก้าวใหม่นะครับและคุณกนวีสืบแสงนะครับหรือคุณนนท์หัวหน้าพักพลวัตนะฮะอย่างที่ผมบอกไปไม่ให้ขายของไม่ให้ขายนโยบายนะครับแต่มาขายความคิดในการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับ2 คำถามไปละตึกสตง.ถล่มกับเรื่องของไทยกัมพูชานะครับคราวนี้มาอีกวงการหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศและปัญหาเรื้อรังมาตลอดแล้วก็เป็นปัญหาที่พอพูดถึงทีไรผมบอกได้เลยนะครับว่าคนไทยประชาชนเนี่ยคอมเมนต์กันกระหน่ำเลยนะช่ำๆเลยนะครับก็คือวงการศรีกากีอย่างที่ทุกท่านทราบแล้วนะครับละครฉากใหญ่นะครับวงการศรีกากีระดับบิ๊กนายพลนะฮะรองผบตรมีการแฉเส้นทางการเงินกันเว็บพนันกันโอ้โหฟาดฟันกันแบบเหมือนเอาเป็นเอาตายกันไปข้างหนึ่งนะฮะจนลืมไปเลยนะว่าที่แท้จริงเนี่ยโจรคือโจรที่แท้จริงนะไม่ใช่ตำรวจกันเองที่เป็นโจรนะฮะคุณผู้ชมครับและเรื่องของแต่งตั้งโยกย้ายอีกแล้วครับซื้อตำแหน่งบ้างแล้วครับถูกต้องไหมฮะใครที่มีนายดีคุ้มก็ได้ดีคนที่ไม่มีนายแต่ทำงานดีเอาตกอยู่ท้ายๆหรืออาจจะถูกลืมไปแล้วด้วยซ้ำคุณผู้ชมครับคราวนี้ถ้าคุณ2 คนได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งตำรวจสตชเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของนายกรัฐมนตรีนะครับคุณผู้ชมครับคุณจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรก่อนหน้านี้นะครับอาจารย์โต้งอาจารย์กฤษณพงษ์ภูตระกูลมาออกรายการถกไม่เถียงเมื่อ2 วันที่แล้วนะฮะท่านพูดเอาไว้ดีมากเกี่ยวกับเรื่องของวงการตำรวจนะฮะและผมบอกนะเป็นไวรัลนะฮะในช่องทางของเทโรดิจิทัลนะครับตอนนี้มียอดวิวประมาณ3 ล้านวิวนะฮะมีกดไลค์ประมาณ170,000 กว่าเกือบ180,000 กว่ากดไลค์นะฮะและมียอดแชร์ประมาณ10,000 กว่ายอดแชร์ไปฟังอาจารย์โต้งกันหน่อยไหมฮะว่าอาจารย์พูดว่าอะไรเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันฟังครับผมขออนุญาตพูดอีกครั้งแล้วกันครับพี่ทิม เชิญครับคือเราจะโกงกันทั้งแผ่นดินเลยไงในประเทศนี้มันหวังพึ่งใครไม่ได้แล้วเหรอฮะไม่ว่าจะเป็นตำรวจการเมืององค์กรอิสระไปกันหมดแล้วสรุปสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับความน่ากังวลคือศาลเตี้ยไงเพราะคนไม่ศรัทธาต่อระบบแล้วเขารู้สึกว่าเขาพึ่งพาใครไม่ได้แล้วไปร้องหน่วยงานนู้นไปแจ้งความอะไรก็ไม่ได้ทันเพราะฉะนั้นคนรู้สึกว่าจัดการเองดีกว่าสุดท้ายเกิดอะไรครับความไม่สงบเรียบร้อยในบ้านเมืองอันนี้คือหลักคิดของโลกประชาธิปไตยก็จะบอกว่าต้องมีอำนาจทางบริหารนิติบัญญัติตุลาการและมีองค์กรอิสระที่ไม่ขึ้นอยู่กับอำนาจ3 อำนาจนี้ไงครับแต่ปรากฏว่า
คนที่วางแผนด้วยกระบวนกลไกตรงเนี้ยผมว่าเลวร้ายกว่าคือล้มมันทุกระบบเลย นี่ไงครับตำรวจเป็นที่พึ่งของประชาชนนี่คือมอตโต้ของตำรวจถูกต้องไหมครับ แต่สุดท้ายตอนนี้ตำรวจไม่ได้เป็นที่พึ่งของประชาชนกลายเป็นสื่อกลายเป็นเพจอินฟลูนึกออกไหมฮะคน KOL อะไรก็แล้วแต่เป็นที่พึ่งของประชาชนแทน มันหดหูใจนะตำรวจดีๆ200,000 กว่านายมีเยอะนะครับคุณผู้ชมไม่ได้แบบไปว่าทั้งองค์กรนะครับ แต่มันก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนพอเห็นภาพที่มันเกิดขึ้นณตอนนี้วงการศรีกากีมันทำให้เขารู้สึกอย่างนั้น ถ้าเป็นดร.เอขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลตำรวจ คุณจะแก้ไขปัญหาตำรวจไงครับ ก็บอกกันตรงๆนะครับ เพราะว่าอยู่ในแวดวงที่ใกล้ชิดคนที่เป็นกตรคนที่ทำเรื่องปฏิรูปตำรวจมาทั้งชีวิตนะครับ และผมก็ถามว่าทำไมปฏิรูปตำรวจไม่สำเร็จทั้งที่ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความรู้ความสามารถติดตามมา ทุกคนตอบเหมือนกันครับว่าเพราะนักการเมืองเพราะความตั้งใจทางการเมือง และแน่นอนต้นต่อก็มาจากนายกรัฐมนตรีพี่นนท์พี่ทินท่านผู้ชมถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรี ผมจะให้คำมั่นสัญญาเลยว่าภายในสมัยของผมเนี่ยผมจะปฏิรูปตำรวจให้สำเร็จและไม่ต้องไปคิดใหม่เลยครับ ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้เขาคิดมาเป็น 10-20 ปีแล้วว่าการปฏิรูปตำรวจต้องทำ1 2 3 4 อย่างไรนะครับทำอย่างไรถึงเอาตำรวจเนี่ยออกจากกระบวนการนะครับของผลประโยชน์ได้นะครับตำรวจหน้าที่ของตำรวจอัยการจะเป็นอย่างไรนะครับในต่างประเทศยกตัวอย่างที่ญี่ปุ่นนะครับระบบการสืบสวนสอบสวนก็ไม่เหมือนเมืองไทยอัยการผู้พิพากษามาเป็นตำรวจได้ตำรวจย้ายเป็นอัยการผู้พิพากษาได้มีการสลับกันได้ เช่นเดียวกันหลายประเทศตำรวจนั้นอยู่ที่เมืองเขาทำหน้าที่ตรงนั้นนะครับก็มีความอิสระไม่ใช่ว่าผมนะครับอยู่ที่กทมผมไม่มีนายหน่อยย้ายผมไปจังหวัดตากย้ายผมไปอีสานซึ่งแบบนี้เสร็จดีครับผมก็ไม่มีกระจิตกระใจทำงานสักพักผมก็ต้องกลับมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียที่กรุงเทพดังนั้นระบบของตำรวจมันแก้ได้แต่มันรอนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วทำไมเขาไม่แก้กันเพราะว่านักการเมืองใช้งานตำรวจสนุกใช้งานในการจัดการหลายๆเรื่องก็พูดความจริงกันนะครับเรามีอำนาจนะครับเราเป็นนักการเมืองในพรรคเดียวกับนายกฝากตำรวจในจังหวัดของเราเวลาเราจะซื้อสิทธิ์ขายเสียงเราก็มันก็มีพูดความจริงกันดังนั้นหลักการที่มันทำไม่ได้มันอยู่ที่ความตั้งใจและความมุ่งมั่นทางการเมืองและคนที่จะทำได้มันคนเดียวเท่านั้นแหละคือนายกรัฐมนตรีเพราะถ้าเกิดมุ่งมั่นปฏิรูปตำรวจตามที่มีการศึกษาไม่ต้องศึกษาใหม่ตำรวจไทยจะกลับมาไว้ใจได้และผมเชื่อว่าตำรวจต้องมองสองมุมตำรวจไทยก็ดีถ้าคุณจะปฏิรูปตำรวจนะครับจัดการกับระบบคอร์รัปชันตรงฉินตำรวจคุณต้องเพิ่มเงินเดือนให้ตำรวจด้วยซึ่งถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมปฏิรูปตำรวจและผมสัญญาว่าผมจะเพิ่มเงินเดือนคุณไม่ต้องไปหาเศษหาเลยคุณเสี่ยงตายคุณทำท่าที่เพื่อประชาชนเงินเดือนคุณดีแน่แบบนี้รับรองตำรวจไทยไม่เหมือนเดิมถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีก็แก้ไขปัญหาตำรวจก็จะมุกเดิมจะเชิญอาจารย์โต้งมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีและปฏิรูปในเรื่องเกี่ยวกับระบบตำรวจทั้งหมดแต่ว่าเมื่อกี้ที่ฟังนะครับก็คือว่าตำรวจเป็นของประชาชนและจริงๆของผมมีมอตโต้คือตำรวจต้องมาจากประชาชนคือชัดเจนครับในเรื่องเกี่ยวกับตำรวจนะพี่น้องตำรวจเนี่ยคือจะต้องเป็นสถาบันคือถ้าสมมุติว่าถ้าพี่น้องตำรวจเป็นของประชาชนและต้องมาจากประชาชนคือการกระจายอำนาจอันนี้เป็นสิ่งที่เรามีการพูดจากันพูดคุยกันในเกี่ยวกับหน่วยงานความมั่นคงมาอย่างยาวนานเรามีการเดินทางไปหลายๆประเทศในการดูงานศึกษาดูงานต่างๆว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้พี่น้องตำรวจของเราสถาบันตำรวจของเรามีประสิทธิภาพมากที่สุดและสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ในพื้นที่ได้มากที่สุดหลายๆประเทศครับเขามีการเลือกตั้ง Chief ของ the Police ของแต่ละ state เพราะฉะนั้นคล้ายๆกันกับการกระจายอำนาจของทางตำรวจเพราะว่าตำรวจและเกี่ยวกับทางการเมืองเนี่ยจะต้องทำงานให้กับประชาชนและต้องเป็นคนของประชาชนเขาจะรู้ดีว่าสถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างไรการแก้ไขปัญหาเป็นอย่างไรบอลซวยอะไรต่างๆเขารู้ดีแล้วถ้ามีการเลือกตั้งตำรวจขึ้นมาพร้อมกับเลือกตั้งเกี่ยวกับผู้ว่าราชการจังหวัด
คุณจินพี่เอลองคิดดูตำรวจคนนั้นเนี่ย4 ปีคุณอยู่ในฐานะที่เป็นหัวหน้าคือผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดใดจังหวัดหนึ่ง ถ้า 4 ปีนั้นคุณโกงกินคุณเล่นสวยคุณทำอะไรก็ต่างๆนานาต่อไปจะไม่มีการเลือกคุณเข้ามาอีกนี่คือการกระจายอำนาจในเบื้องต้นที่มันจำเป็นจะต้องเอาคนที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในท้องถิ่นที่รู้ทุกซอกทุกมุมในพื้นที่นั้นๆมันจะสอดรับกับกระบวนการการกระจายอำนาจจังหวัดจัดการตนเอง ที่ผมเนี่ยพยายามเสนอไปเรื่องจังหวัดจัดการตนเองมันมีทั้งเลือกผู้ว่าราชการจังหวัดมีเลือกเกี่ยวกับตำรวจของจังหวัดด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจถูกเลือกตั้งคนที่ตรวจสอบตำรวจคือพี่น้องประชาชนผมได้บอกว่าตำรวจเป็นของประชาชนและตำรวจต้องมาจากประชาชนถ้ามีการกระจายอำนาจต่างๆนานาเหล่านี้ก็จะมีตำรวจจังหวัดเกิดขึ้นแต่เราไม่ปฏิเสธนะครับตำรวจส่วนกลางสถาบันโรงเรียนในร้อยตำรวจคือยังคงอยู่เรายังต้องมี DSI อยู่กรมสอบสวนคดีพิเศษเรายังต้องมีกรมสอบสวนกรมตำรวจสอบสวนกลางต่างๆนานาคล้ายๆกับเป็น FBI ในส่วนกลางแต่ว่าที่เป็นกรณีคดีพิเศษต่างๆก็ยังอยู่ส่วนกลางอยู่แต่จำเป็นต้องในพื้นที่เนี่ยพวกซวยต่างๆจะไม่เกิดขึ้นถ้าสมมุติเกิดอะไรเกิดขึ้นมาชาวบ้านเดินไปประท้วงท่านผู้บัญชาการตำรวจจังหวัดเกิดอะไรขึ้นคุณมาเก็บสวยตรงนี้ได้ยังไงท่านต้องตอบพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็คือให้ประชาชนเป็นคนที่มา ต้องเลือกตั้งนี่คือการกระจายอำนาจ ได้ครับ ในสถาบันกรมตำรวจแต่ก็ยังคงต้องมีตำรวจกลางไว้ด้วยเช่นกัน โอเคครับคุณผู้ชมครับเวลาทางโทรทัศน์กำลังจะหมดลงแล้วนะครับอยากให้คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะครับ YouTube Terror Digital นะครับ Facebook ถกไม่เถียงไปกันตอนนี้พูดคุยกันต่อเพราะยังมีอีกหลากหลายคำถามที่จะให้ทั้งสองท่านตอบนะครับหนึ่งในนั้นนะฮะเป็นคำถามที่ผมอยากถามอันนี้คือเป็นคำถามที่ผมคิดว่าปกติเวลานักการเมืองเข้ามาใหม่พอได้ตำแหน่งเข้ามาใหม่เนี่ยมักจะชอบโละของเก่าทิ้งนโยบายเก่าๆโละทิ้งเลยเพราะว่าไม่ใช่ผลงานอ้วโละไปเพราะอ้วก็มีของอ้วอยากจะทำแบบนี้คราวนี้ถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเข้ามาเป็นรัฐบาลมีนโยบายของรัฐบาลชุดก่อนๆอะไรไหมไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินหมื่นของนายกอุ๊งอิ๊งบัตรคนจนของลุงตู่คนละครึ่งพลัสของคุณอนุทินนโยบายต่างๆที่คุณคิดว่ามันเป็นนโยบายที่ดีและยอมรับแบบลูกผู้ชายว่าผมจะทำต่อโดยไม่ต้องอายโดยไม่ต้องบอกว่าโละของเก่าเพราะว่าไม่ใช่ผลงานของผมเดี๋ยวไปฟังต่อในออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่นนท์ครับ และยังมีคำถามจากชาวบ้านด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับกลับมากันต่อนะครับถกไม่ถึงในช่วงของออนไลน์นะครับกำลังคุยถึงเรื่องของยาดม ยาดมสมุนไพรตามังกรทอง จากห้วยอันโอสถนะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมชมกันต่อเนื่องนะครับทางด้านของ YouTube Terror Digital นะครับรวมถึง Facebook ถกไม่เถียงตอนนี้นะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับ Terror Digital ใน YouTube ของเรามีการทำโหวตใช่ไหมน้องโบโหวตนะฮะเราถามท่านว่าคุณอยากให้รัฐบาลใหม่แก้ปัญหาเรื่องอะไรมากที่สุดนะครับมี4ตัวเลือกด้วยกันณตอนนี้นะครับเศรษฐกิจปากท้องความมั่นคงคอร์รัปชันการศึกษาหน้าจอตรงนี้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้นะครับขอบคุณมากนะฮะคุณภูศรีเขาบอกว่าคุยอะไรกันหลังไมค์หมายความว่าตอนที่เราเซตกันนะฮะใช่ไหมฮะ ใช่ครับ เราบอกไหมฮะ เราไม่บอก อ๋อไม่บอกนะฮะเพราะฉะนั้น เราดมยาดมอยู่ ดมยาดมอย่างเดียวฮะ ต่อไปโอเคคุณผู้ชมครับเอาละคำถามต่อเนื่องกันเลยนะครับก่อนที่จะไปคำถามของผมนะฮะยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่อยากจะให้ทั้งสองท่านถามกันเองคุณผู้ชมฮะนี่เป็นมิติใหม่ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจในฐานะที่คุณก็มาแข่งขันกันในสนามเลือกตั้งครั้งนี้ทีมของเราก็ได้ให้ดร.เอแล้วก็คุณกานวีเนี่ยเตรียมคำถามมาคนละคำถามเพื่อถามกันเองนะฮะใช่เพราะถือว่าเป็นประชาชนเหมือนกันถูกต้องไหมฮะถึงแม้จะเป็นคนที่ลงสมัคร ใช่ เลือกตั้งแต่ก็เป็นประชาชน ใช่ครับ ดร.เออยากจะถามอะไรคุณกานวีคุณกานวีอยากจะถามอะไรดร.เอคำถามเดียวคิดไว้ก่อนได้นะครับแต่ก่อนที่พวกคุณจะถามกันเองคุณผู้ชมครับมีคำถามจากชาวบ้านเพราะอะไรฮะเพราะว่าน้องโซจูทีมงานของผมนะครับโซจูยิ้มหวานเลยเนี่ยตรงเนี้ยไม่ได้ออกทีวีหรอกครับแต่ผมพูดชื่อคุณพอนะฮะน้องโซจูไป Vox Pop ไปสอบถามนะความคิดเห็นของประชาชนย่านอโศกแถวนี้นะฮะที่เราอยู่นะช่องวัน31นะครับว่าถ้าคุณได้มีโอกาสคุยกับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปคุณอยากจะให้เขาช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังไหมฮะดีครับฟังครับไม่เอาฟังเลยครับ
ผมโปรยมาซะยิ่งใหญ่ซะขนาดนี้ จะให้ผมหน้าเหวอหน้าจอเหรอฮะ อยากคำถามให้แก้ปัญหาเศรษฐกิจพวกกับข้าวกับปลาแพงแล้วก็อยากให้มันดีขึ้นครับอยากให้เศรษฐกิจมันดีขึ้น แล้วก็บ้านเมืองแก้ปัญหาบ้านเมืองใครจะเป็นนายกก็ช่างอย่างเงี้ยขอให้มันเศรษฐกิจดีขึ้นครับ คือตอนนี้คิดว่ารายได้กับค่าครองชีพมันค่อนข้างสวนทางกันนะคะอยากให้แบบว่าค่าครองชีพแบบว่าถูกลงนิดหนึ่งค่ะจะได้แบบว่าใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นค่ะ ถ้าคุณเป็นนายกคุณจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ ปัญหานี้แก้ไขยังไงฮะใครจะเป็นนายกก็ช่างนะครับ แต่ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้น ถูกพูดถูก ยังไงฮะ ถาม เอาเปี้ยก่อน เรียกก่อนก็ได้ ก็ ที่จริงแล้วการจะแก้ปัญหาอะไรก็ต้องรู้ที่ต้นต่อนะ ครับ วันนี้บอกน้องๆ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้น้องก็น่าจะเรียนหนังสืออยู่ ก็พูดกันเพราะวันนี้พี่ถินก็ไม่ได้ขายนโยบายอะ ไม่ได้หายกันโดยแบบท่งๆ ไม่ได้โดน แต่ โดน สา โทษ มารถ นะ ที่จะถ้าคุณ แต่ก็จะบอก แก้ไขปัญหา ซึ่งเชื่อว่าทุกคนเห็นด้วยอะว่าวันนี้ที่เราเศรษฐกิจไม่ดีเลย ขณะที่เวียดนามเนี่ยทะลุ 8% สิงคโปร์นิวไฮคือถ้าเกิดไม่ดีทั่วทุกภูมิภาคเนี่ยเรายังพออ้างได้ แต่ประเทศไทยไม่ได้อยู่ประเทศเดียว จนอยู่ประเทศเดียว โตช้าที่สุดประเทศเดียวนะครับดังนั้นจะบอกกับน้องที่ถามเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าที่เราจนเศรษฐกิจไม่ดี เพราะประเทศไทยแข่งขันไม่ได้แล้วครับ เราแข่งขันไม่ได้แล้วจริง ๆ แล้วที่เราแข่งขันไม่ได้เพราะอะไร เพราะคนคือปัจจัยชี้ขาดของโลก ประเทศใดที่สามารถสร้างคนนะครับมีการศึกษาที่ดีให้คนเรียนสูงที่สุดได้ ประเทศนั้นไม่มีจนเลยครับ มีแต่ร่ำรวยดูสิงคโปร์ดูมาเลเซีย แล้ววันนี้เวียดนามแซงไทยแน่นอน เพราะเรื่องการสร้างคนเรื่องการศึกษาทั้งสิ้นนั้นก็อยากจะบอกกันน้องๆว่าเรื่องนี้เราต้องหลุดพ้นจากวงจรนี้ให้ได้ ก็ทำไมพี่เอทำไมพรรคไทยก้าวใหม่ จึงชูธงเรื่องการสร้างคนเรื่องการศึกษา นี่คือการแก้ปัญหาคือยาแก้จนคือเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะครับ นอกจากนั้นแล้วเติมนิดหนึ่งสำหรับพี่มอเตอร์ไซค์ก็บอกไม่สนใจใครเป็นนายกละนะครับที่จริงอย่างนั้นก็ไม่ถูก ทำไม ที่จริงก็ต้องเลือกคนมีความรู้เป็นนายก เพราะว่าถ้าเกิดไม่สนว่าใครเป็นนายกแล้ว มาคอร์รัปชันมาแล้วแก้ปัญหาประเทศโดยเพื่อตัวเองเพื่อพวกพ้อง แต่เขาบอก ไม่ได้ นะเขาบอกว่าใครจะเป็นนายกก็ช่าง แต่ขอให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็พอ ก็เศรษฐกิจดีขึ้นน่ะมันก็ต้องคนอันดับแรกคนดีใช่ไหมล่ะก็ไม่คอร์รัปชันเนี่ยคอร์รัปชันมันก็ตัดก่อนประเทศไทยไปอ่ะ ครับ 30%เนี่ยเอาไปดูแลพี่ๆไปดูแลลูกๆครอบครัวได้ตั้งเยอะแยะลดค่าใช้จ่ายได้มากมายนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ควรจะเลือกคนที่เขาเป็นคนดีและ ผมอยากให้เลือกคนใหม่นะไม่จะเป็นพี่นนท์เป็นผมไม่ค่อยได้อยากให้เลือกคนใหม่ เพราะว่าแบบเดิมเนี่ยมันทำให้ประเทศถดถอยพูดความจริงครับ ว่ามันถดถอยแล้วมันถดถอยไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็แบบเดิมอะอยากให้ลองคนใหม่ที่เขาชูเรื่องใหม่ ๆ ในการแก้ปัญหาประเทศจริงๆนะครับและทุกอย่างมันจะแก้ได้โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้อง เรื่องอนาคตของลูกหลานครับ ก่อนที่จะไปที่คุณนนท์นะครับ พอดีผมเหลือไปเห็นคอมเมนต์จากคุณผู้ชมบอกว่า ไอ้ที่โกงเรียนสูงๆเท่านั้นแหละ อย่าอ้างการศึกษา ไม่จริงอ่ะอันนี้ไม่จริง เออ ไม่จริง จะ ไม่ ตอบ จริง ยังไง ต้องบอกอย่างนี้อย่าให้เชื่ออย่างนั้น แบบนี้ก็ไม่ต้องส่งลูกเรียนดีครับ เออ แสดงว่าถ้าเกิดลูกไม่มีความรู้ไม่มีอะไรเลย จะไม่โกงเหรอมันไม่ใช่ อ่าฮะ ความโกงกับความรู้มันคนละเรื่องกัน เออ ถ้าลูกหลานได้รับความรู้อย่างถูกต้อง ซึ่งความรู้ไม่ใช่วิชาการอย่างเดียวนะ มันความเป็นมนุษย์ ความเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะครับ หลักศีลธรรมจรรยานะครับ หลักมนุษยชนนะครับ วินัยในตัวเอง ผมเชื่อพวกนี้อยู่ในโรงเรียน ยิ่งเรียนสูงเท่าไหร่ มันยิ่งมีเวลาในการบ่มเพาะดัดต้นไม้นะครับ ให้มันตั้งตรงได้ ดังนั้นผมเถียงเลยครับนะครับ คนเรียนหนังสือดี ไม่ใช่จะเป็นคนโกงเสมอไปคนโกงก็ไม่ใช่ว่าเขาจะจบอะไรมา บางทีไม่ได้มีความรู้ก็โกงได้เหมือนกัน ดังนั้นการศึกษาที่ดีมันไม่ใช่แค่วิชาการ การศึกษาที่ดีมันทำให้คนเป็นมนุษย์ ซึ่งวันนี้ประเทศไทยขาดตรงนั้นจริง ๆ แล้วถ้าเกิดแก้ตรงนี้ได้ มันแก้ปัญหาปากท้อง แก้ปัญหาคอร์รัปชันแก้ได้ทุกปัญหาจริง ๆ ครับ โอเคครับอ่ะคุณกนวีฮะคำถามเดียวกันครับ อย่างที่ Vox Pop ที่เราไปถามมานะครับ นโยบายอะไรของคุณที่จะตอบโจทย์เรื่องของเศรษฐกิจอ่ะคุณจะทำไงให้เศรษฐกิจดี ปากท้องดี
ผมขออนุญาตถอดความเป็นผู้สมัคร ลงเป็นผู้รับใช้พี่น้องประชาชนก่อนนะ ผมขอพูดในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง โอเค มนุษย์คนหนึ่งที่มีโอกาสได้ทำงานทางด้านการเมืองมาเป็นเวลา2 ปีครึ่งเนี่ยผมรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าผมพูดคำนี้ไปรับรองโดนแขวนแน่นอนบอกมันเกี่ยวข้องอะไรกันนะ พร้อมโดนแขวน พร้อมเพราะว่าจริงๆ อันนี้มีความจริงหลักความจริงณปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อมั่นว่ากฎหมายสูงสุดของประเทศเนี่ยมันมีผลกระทบต่อปากท้องพี่น้องประชาชน คือปัญหาปากท้องปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนโยบายที่มันไม่ต่อเนื่อง ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนานาที่มันทำให้รั้งประเทศไทยไว้ ปัญหาที่มันทำให้พรรคการเมืองต่างๆ ที่อาสาตัวเองเข้ามาเสนอนโยบายการแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจปากท้องพี่น้องประชาชน โยนนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการพวกกระแสนิยม พวกเกี่ยวข้องกับประชานิยม โยนนโยบายกลับไปนั่นฟรีโน่นฟรีนั่นฟรีโดยที่ไม่ยอมดูครับว่าเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างรัฐสวัสดิการของเราเนี่ยเรารู้ว่าเงินที่เข้ามาในรัฐบาลของประเทศไทยนี่มาบริหารจัดการประเทศเนี่ยมันเป็นเงินที่มาจากภาษีพี่น้องประชาชน อันนั้นคือเขาคิดเสมอว่าจะใช้งบประมาณอย่างไรพรรคการเมืองต่างๆ ก็ลืมไปว่าเราควรจะสร้างรายได้อย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องฐานรากซึ่งเป็นฐานสำคัญที่สุดเราชอบมองเราหมายถึงเขาเนี่ยคนที่เข้ามาบริหารประเทศชอบมองว่าคนฐานรากคือคนที่มีเงินผ่านเข้าไปก็เพียงพอแล้วเพราะเงินผ่านชุมชนต่างๆเหล่านี้ชุมชนหน่วยย่อยที่สุดคือครอบครัวพอผ่านเข้าไปแล้วก็ถือว่าพี่น้องประชาชนได้รับเงินแต่จริงๆแล้วเงินมันผ่านมือเข้าไปพอผ่านมือเข้าไปเสร็จปั๊บมันไปกระตุ้นระบบเศรษฐกิจต่างๆนานาซึ่งมันเป็นภาพรวมในภาคมหาภาคมากเกินไปทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นการกระจายทุนแต่ไปกระจุกตัวอยู่กับนายทุนบางคนเท่านั้นตอนนี้เรามี2ความคิดในเรื่องเกี่ยวกับการกระจายทุนแต่กระจุกตัวนายทุนการโครงสร้างรัฐสวัสดิการโดยที่ไม่ยอมมองเรื่องเกี่ยวกับการหารายได้ให้กับประเทศชาติและโดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากผมอยากจะเห็นเนี่ยผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งผมอยากเห็นว่าเฮ้ยมันมีนักการเมืองคนไหนหรือพรรคไหนไหมที่มันจะเสนอการสร้าง safety net ตะข่ายในการรองรับไอ้สิ่งต่างๆที่พวกคุณกำลังสร้างนโยบายที่มันสวยหรูเข้ามาเนี่ยเพื่อรองรับคนอย่างเราอ่ะครอบครัวอย่างเราที่บอกเราต้องกินต้องใช้อ่ะมันทำไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นพอผมกลับมาทำงานการเมือง2 ปีครึ่งเห็นว่ามันไปไหนไม่ได้ว่าตอนนี้พี่ทินไปไหนไม่ได้เพราะว่าไอ้กฎหมายสูงสุดที่มันไม่เอื้อที่มันขัดทำให้นโยบายต่างๆมันสะดุดตัวมันชะลอตัวอยู่เนี่ยก็คือรัฐธรรมนูญถ้าเราไม่แก้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้ไอ้พวกโกงกินมันก็ยังคงอยู่ไอ้พวกระบบกลไกต่างๆมันจะคงอยู่เพราะฉะนั้นต้องกลับไปแก้ไขกฎหมายสูงสุดของประเทศต้องกลับไปแก้ไอ้กลไกอุบาทพวกนี้ที่ออกไปให้ได้กับการเมืองไทยเพราะฉะนั้นถ้าแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จปั๊บมันจะทำให้เรื่องเกี่ยวกับไอ้พวกนโยบายต่างๆที่คุณจะมาหลอกลวงพี่น้องประชาชนคุณไปไอ้นั่นฟรีไอ้นี่ฟรีมันจะไม่เกิดขึ้นมันจะต้องประกอบไปกับการสร้างรายได้เกี่ยวกับเศรษฐกิจชุมชนให้พี่น้องประชาชนรู้สึกว่าเงินที่เขาให้ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่เงินบริจาคเงินที่คุณเอามาตบหัวพวกเขาเงินที่คุณโยนลงไปให้กับชุมชนพวกเขาเป็นเงินที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยตัวชุมชนเขาเองเขารู้เขาอยากจะทำอะไรเขารู้ว่าเขาจะเดินหน้ายังไงเขารู้เขาถนัดตรงไหนนี่คือเศรษฐกิจชุมชนนี่คือพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับชุมชนจะมีความเข้มแข็งตราบใดก็ตามถ้าชุมชนไม่เข้มแข็งคุณจะไม่สามารถทำให้ชุมชนประเทศไทยเข้มแข็งและเดินหน้าต่อไปได้คุณจะมี GDP กี่เปอร์เซ็นต์คุณบอกต้องเติบโต 2% มันก็เติบโตอยู่ในส่วนกลางแต่คนพื้นที่ในชุมชนต่างๆรอบชายแดนณปัจจุบันเนี่ย31 จังหวัดชายแดน23 จังหวัดชายฝั่งทะเลเกาะแก่งเขารู้สึกเอนจอยกับ GDP มากน้อยขนาดไหนเขายังไม่รู้สึกเลยพี่ทินพี่ว่าเงินที่มันได้อยู่เนี่ยเขาจะยืนยังไงเขาจะหลับโตตื่นขึ้นมาแล้วเงินจะเข้ามาในตัวเขาอย่างไงพี่น้องในงานนอกระบบไรเดอร์พี่น้องแพลตฟอร์มต่างๆนานาพี่น้องทำงานกลางคืนหาบเล่แผงลอยเฮ้ยสุดท้ายฉันต้องวิ่งหนีเทศกิจฉันต้องจ่ายสวยให้กับคนที่เข้ามาหาเงินกับฉันอุตส่าห์เอาร่างกายของฉันผู้บริการทางเพศฉันเอาร่างกายของฉันไปให้หาเงินขึ้นมาคุณยังมาเก็บเงินกับร่างกายฉันอีกเหรอเฮ้ยมันไม่ได้แรงงานนอกระบบต่างๆเหล่านี้เราจะทำให้เขายังไงเข้าสู่สวัสดิการให้ได้เราต้องคิดให้ออกว่าเฮ้ยมันต้องรับรองแรงงานพวกนี้มันจะต้องให้พวกเขาสามารถเข้าถึงแหล่งกู้ต่างๆนานาได้ให้เขายืนได้ขาตัวเองได้ให้เขารวมกลุ่มขึ้นมาได้ให้เขามีอำนาจต่อรองในระบบแรงงานให้ได้อันนี้ต่างหากที่จะช่วยให้กับแรงงานให้กับปากท้องพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นกฎหมายสูงสุดต้องเปลี่ยนวันที่8 กุมภาเดินเข้าคูหาและการเห็นชอบฉันทามติใหม่ของพี่น้องประชาชนที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นสิ่งจำเป็น
โอเคไอ้เรื่องของแก้ไขรัฐธรรมนูญผมว่าเดี๋ยวจะจัดเป็นอีกเซสชั่นหนึ่งเพราะมันรายละเอียดแล้วมันคงต้องลงดีฟกันเยอะนะครับ ใช่ครับ เพื่อที่จะให้ความเป็นธรรม รายละเอียดเยอะ มันไม่งั้นโอ้เดี๋ยวมันจะบานปลาย ครับ นะแต่โอเค ฟังจากทั้งสองท่านเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรายังมีอีกเมื่อสักครู่นี้นะฮะไปถามพี่มอเตอร์ไซค์นะครับกับคนที่อยู่แถวอโศกตรงนี้นะครับตอนนี้ไปฟังคำถามจากน้องๆ Gen Z กันบ้างนะครับเพราะว่าฐานเสียงของเด็กๆ Gen Z คุณผู้ชมครับก็มีไม่น้อยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเขาอยากรู้ว่ารัฐบาลใหม่นะจะมีนโยบายอะไรที่ช่วยรับรองนักศึกษาจบใหม่ให้สามารถมีงานทำได้ฟังเสียงครับ อยากจะถามดร.เอนะครับพอดีผมเป็นนักศึกษาครับที่กำลังใกล้จะจบแล้ว ก็อยากจะถามว่าดร.เอมีนโยบายหรือมีอะไรรองรับไหมครับว่านักศึกษาที่กำลังจะจบจะสามารถหางานได้ หรือแบบมีตัวเลือกอะไรให้นักศึกษาบ้างอะครับ ยังไงจัดไป ดร.เอ ขออนุญาตพี่นนท์กับพี่ทินนะครับ อยากจะตอบน้องนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยประเทศไทยนี่แปลกมากครับ แปลกยังไงครับ แปลกมากครับ คือไม่เคยบอกเลยว่าสมมติว่าพี่เอเป็นน้องเนี่ยตอนที่อยู่มัธยมปลายเนี่ยไม่ได้บอกเลยว่าอีก 4 ปีจะมีงานในงานนี้มีเกียรติตราได้รายได้เท่าไหร่ ไม่ได้เปิดเผยอะไรพวกนี้เลยพูดง่าย ๆ ว่าเราล้มเหลวในการเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรม ภาคธุรกิจนะครับกับภาคการศึกษา และตัวน้องๆโดยสิ้นเชิงตอนที่เราเรียนที่ต่างประเทศพี่ทินนะเนี่ยเด็กอยู่เมืองเดียวกัน ครับ เขาบอกเลยพี่นนท์พี่ทินว่าถ้าเกิดเรียนสาขาเนี้ยตอนที่จบไปเราจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ มีงานอยู่ที่รัฐไหนบ้าง บอกละเอียดชัดเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นพี่เอนะครับเราจะให้ตรงเนี้ยให้น้องๆรู้ข้อมูลก่อน ตั้งแต่น้องๆยังไม่ได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัยเลยนะครับว่าน้องๆถ้าเกิดเรียนในสาขาเนี้ยน้องๆจะได้งานในวันนั้น ซึ่งคนที่จะประเมินก็คือเอกชนแหละเขาต้องรู้อนาคตของเขา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดน้องๆชอบคอมพิวเตอร์ AI อีก 4 ปีไปเนี่ยต้องมีคอมพิวเตอร์ AI เนี่ยต้องการอีก10,000 อัตรานะครับเงินเดือนขั้นต่ำ 80,000 บาทแบบนี้เรารู้อนาคตของเราแล้วนะครับหรือน้องๆจะเรียนพยาบาล หลายคนก็เลือกเรียนพยาบาล แต่ก็ไม่ได้รู้ว่าจบออกไปแล้ว เราจะมีงานที่ตรงไหนบ้างนะครับอันนี้บอกน้องๆชัดเจนเลยครับว่า อยากทำมากพี่ทินพี่นนท์ก็คือใช้น้องๆรู้อนาคตล่วงหน้านอกเหนือที่อยากทำให้น้องๆทุกคนได้เรียนฟรีจนถึงปริญญาเอกซึ่งน้องๆวันนี้อยู่ในมหาวิทยาลัยต้องพูดว่าพี่นนท์พี่ทินผมเป็นประธานอธิการบดีมา ผมเห็นตัวเลขทั้งหมด ผมเห็นบัญชีแทบทุกมหาวิทยาลัยเด็กๆอยู่มหาวิทยาลัยวันนี้ล้านนิดๆกำลังจะไม่ถึงล้านเรียนฟรีได้ทุกคนและการเรียนฟรีถึงปริญญาเอกจำเป็นมากๆ เพราะในประเทศที่เศรษฐกิจที่จะทำให้คนร่ำรวยเดี๋ยวนี้มันมีความซับซ้อนในเรื่องอุตสาหกรรมมาก เราจำเป็นต้องยกระดับนะครับการเรียนปริญญาโทปริญญาเอกให้มากขึ้น นี่ก็คือสิ่งที่บอกน้องๆได้ แต่ที่เกิดน้องๆจบมาแล้ว แล้วก็ถามพี่ขอนิดเดียวว่าผมย้อนตรงนั้นไม่ได้จะทำอย่างไร เดี๋ยวนี้ระบบน้องๆจะหางานดันไปใช้แพลตฟอร์มต้องไปจ่ายเงินไม่ต้องบอกชื่อทุกคนก็จ่าย ที่จริงไม่ได้แล้วครับตั้งใจจะทำแพลตฟอร์ม ซึ่งแพลตฟอร์มของรัฐนี้ไม่ได้แข่งกับใครเราสามารถเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรม SME ทั้งประเทศไทย เอกชน ซึ่งเขาลงทะเบียนกับรัฐอยู่แล้วจะบอกน้องๆสามารถเสิร์ชเข้าไปนะครับผ่านระบบออนไลน์ได้ฟรีเลย โดยที่รู้ว่าเราจะได้งานที่ไหนนะครับและจะได้เงินเดือนเท่าไหร่ ดังนั้นจะเพิ่มโอกาสให้น้องๆไม่ต้องเสียโอกาสไม่เสียเวลาในการหางาน ตรงนี้อยากทำจริงๆนะครับขอบคุณสำหรับคำถามแล้วก็ขอโอกาสให้ได้ทำด้วยนะครับคำถามเดียวได้ตอบความเป็นธรรมถึงแม้ว่าจะถามพี่เอแต่ ใช่ฮะ พี่นนท์ขอตอบด้วยขอเสนอว่าคือมันเป็นเป็นภาพสะท้อนน่ะสำหรับคนที่แบบเราทำงานบนดินเนาะผมเดินอยู่กับดินกินอยู่กับทราย ผมรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี้ยผมต้องกลับเข้ามาสู่สามัญให้ได้อะคือเอาตัวเองมองตัวเองเป็นภาพสะท้อนว่าตอนเด็กๆตั้งแต่โตขึ้นมา มองเห็นว่าเราจำเป็นต้องเรียนน่าจะพี่เอพี่ทินเนี่ยเราจำเป็นต้องเรียนสายสามัญคือเราต้องจบม.6 เราต้อง entrance เข้ามหาวิทยาลัยเราต้องจบปริญญาตรีเราต้องเข้าไปทำงานเสร็จปั๊บเนี่ยพอดูเวลาเสร็จปั๊บตลาดมันเต็มมันโตต่อไปลำบากเพราะว่ามันจะมีแค่สายงานอย่างของพี่เออย่างเงี้ยที่พี่เอพูดมาเรื่อง AI คอมพิวเตอร์เรื่องนู่นเรื่องนี้จะเป็นสายตรงไป
ผมอยากจะเห็นนะว่าถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนทัศนคติในการมุมมองในเชิงการศึกษาได้ไหมสักนิดหนึ่งให้ความสำคัญเท่าๆกันระหว่างสายสามัญกับสายอาชีพ เพราะว่าสายอาชีพเนี่ยจะเป็นคนที่มาเติมเต็มสิ่งที่จะขาดหายไปในอนาคตอันใกล้ในประเทศไทย โดยเฉพาะที่เราเข้าสู่สังคมสูงวัยเกือบเต็มรูปแบบและอาจจะเต็มรูปแบบภายใน 30-40 ปีข้างหน้า ครับ แล้วประชากรของประเทศไทยในวงของประชากรศาสตร์ เราจะเหลือแค่ครึ่งเดียว 30 ล้านคนในอีก60 ปีข้างหน้า เราจะทำยังไงหากเราไม่มีคนสายอาชีพ หากเราไม่สามารถพัฒนาบุคลากรที่จะทำสายอาชีพ เข้าไปทำนู่นทำนี่แล้วไปเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปในพื้นที่ ครับ อุตสาหกรรมการเรื่องเกี่ยวกับการช่างซ่อมต่างๆนานา ถ้าเราสามารถเติมไปตรงนั้นได้ เราไปเน้นให้เขาสามารถมีพื้นที่ที่เป็นสายอาชีพ และรวมถึงการใช้พื้นที่สร้างสรรค์ ไม่ว่าคุณจะเป็นหมอลำไม่ว่าคุณร้องหมอลำได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นกราฟฟิตี้หรืออะไรต่างๆนานาให้เขาระเบิดความคิดจินตนาการว่าเขาต้องการอะไรตั้งแต่เด็ก มันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขามองอนาคตของตัวเองได้ว่าเขาอยากจะทำอะไรตรงเนี้ยมันจะไปเสริมกับสายสามัญซึ่งมันเดินหน้าต่อไป มันจะเริ่มปรับกระบวนทัศน์ทางด้านความคิดของคนตั้งแต่ผู้ปกครองตัวเด็กเองว่าเขามีโอกาสในด้านความคิดในด้านการศึกษา แล้วมันจะต้องหาช่องทางให้ได้รัฐมีหน้าที่ในการจะหาพื้นที่หาตลาด ในการให้คนต่างๆเหล่านี้สายอาชีพสายสามัญสาย creativity สายความคิดสร้างสรรค์เข้าไปสู่ในตลาดและสามารถรองรับในเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนที่เขาควรจะพึงได้ อันนี้ต่างหากที่สำคัญสำหรับรัฐะแต่ว่าเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ให้กับทุกด้านผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะฝากทางด้านท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ผมรู้สึกจะเป็นหลายกระทรวงแล้วนะท่าน ยินดีครับ นี่อวยกันไปอวยกันมาอย่าลืมนะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยถามกันเองนะฮะหนึ่งคำถามนะครับพี่เอจะมีอะไรถามพี่นนท์นะพี่นนท์มีอะไรจะถามพี่เอเดี๋ยวได้ถามกันในรายการแน่นอนนะครับอันนั้นจบไปละสำหรับ Gen Z มีคำถามหนึ่งครับสำหรับชาวออฟฟิศมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆนะครับก็คือถามถึงสวัสดิการแรงงานการทำงานในปัจจุบันนะครับว่าพรรคการเมืองที่จะเข้ามาทำงานในรัฐบาลสมัยหน้านะครับคุณผู้ชมมีนโยบายสนับสนุนพวกเขาอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปฟังเสียงครับ อยากถามเกี่ยวกับสวัสดิการแรงงานครับเรื่องเกี่ยวกับชั่วโมงการทำงานว่าจะมีการลดชั่วโมงการทำงานต่อสัปดาห์หรือจะมีนโยบายไหนที่จะมาช่วยซัพพอร์ตเรื่องชั่วโมงการทำงานที่มันโอเวอร์ไทม์หรือว่าซัพพอร์ตคนทำงานแบบพวกเราครับใครจะก่อนเลยฮะใครก่อนให้ได้ครับไม่คือพี่เชิญเลยครับต้องให้พี่ยินดีครับคืออยากจะเรียนน้องๆอย่างนี้นะครับว่าวันนี้มันเป็นปัญหาสำคัญเลยปัญหาสำคัญก็คือคนไทยทำงานมากชั่วโมงแต่ว่าก็ยังไม่พ้นความยากจนสักทีหนึ่งนะครับเรื่องของเวลาสวัสดิภาพในเรื่องการทำงานเนี่ยมันมีอยู่ในกฎหมายของกระทรวงแรงงานอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรฟ้องศาลแรงงานต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเอื้อให้กับผู้ใช้แรงงานเป็นหลักแต่คำถามที่มันสำคัญมากกว่าก็คือว่าในช่วงเวลาที่เราทำงานเนี่ยทำไมทำหนักหนาแค่ไหนนะครับเรียนจบมาทำไมรายได้มันไม่พอรายจ่ายสักทีหนึ่งของมันแพงไงครับหนึ่งก็คือใช่สองก็คือมันต้องกลับมาตั้งคำถามแล้วว่างานที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยทำไมมันไม่ทำให้มันมีอัตรารายได้ที่สูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียไม่น่าเชื่อนะครับมาเลเซียเนี่ยคนมีรายได้เฉลี่ยมากกว่าคนไทยเนี่ย2 เท่า 3 เท่าครับคนสิงคโปร์1 คนมีได้เฉลี่ยมากคนไทยเกือบ10 เท่าแล้วนะครับซึ่งมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่ต้องปฏิรูปเรื่องระบบการใช้แรงงานการเติมทักษะของคนไทยสำคัญมากๆนอกเหนือจากชั่วโมงเวลาเพราะว่าพวกเรา3 คนเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศแหมก็ไม่อยากจะไปว่าเขานะฝรั่งเนี่ยขี้เกียจกว่าคนไทยเยอะเลย แต่มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่ามากๆนะตอนเย็นก็ไปจูงหมานะครับไปวิ่งแล้วเรานี่ทำงานทั้งวันทั้งคืนไม่มีเวลาที่มีพวกง่ายๆว่ามีงานอดิเรกมีเวลากับเรื่องการออกกำลังกายเท่าที่ควรเลยดังนั้นสิ่งที่อยากจะทำเรื่องนี้มากๆก็คือการเติมทักษะซึ่งวันนี้ในต่างประเทศเนี่ยเขาถือว่าคนจบออกมาตั้งแต่25นะครับคุณต้องมีโอกาสได้เติมทักษะเพิ่มอย่างสิงคโปร์เนี่ยให้ข้อมูลนิดนึงเขามีเรื่อง Skill Future อายุ25ปั๊บเติมเงินเข้าไปเลยซึ่งเอาไปใช้ไม่ได้นะครับคุณต้องไปเรียนออนไลน์ไปเรียนอะไรต่างๆยิ่งถ้าเกิดคุณถึงอายุ50นะครับอย่างใกล้ๆพวกเราเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดพวกเราเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้ไป
เป็นกลุ่มที่มีคุณค่าสูงนะครับพี่เอพี่นนท์พี่ทินเนี่ยควรจะเปลี่ยนงานได้แล้ว และพวกเราเนี่ยเรียกว่ารู้ผิดรู้ชอบ ดังนั้นเนี่ยคนอายุ 50 จะให้เงินเยอะเลย ในการที่ไปเรียนรู้ทักษะเพิ่ม และมีโอกาสในการกู้ยืมเงินที่ทำธุรกิจใหม่ได้เขาจะพยายามให้พวกเราเนี่ยออกจากงาน แล้วไปทำงานธุรกิจ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าที่เราทำมา 20-30 ปีเนี่ยเราเก่งอะไร เรารู้จักลูกค้ารู้จักธุรกิจจริง ๆ ดังนั้นหัวใจสำคัญเนี่ยที่ทำให้ประเทศไทยทำงานหนักยากจน ไม่มีคุณภาพชีวิตที่ดีก็คือ วันนี้เราไม่มีทักษะสำหรับโลกในยุคปัจจุบัน ซึ่งเป็นโลกที่ต้องใช้ความรู้เติมเข้าไปเยอะๆส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นนายกก็จะคุ้มครองแรงงานนะครับแล้วก็ให้มั่นใจว่าไตรภาคีของลูกจ้างนายจ้างและของรัฐเนี่ยจะทำให้มีการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกปี อย่างน้อยก็หนีเรื่องภาวะเงินเฟ้อได้ครับโอเคพี่นนท์ครับผมมองเป็นในเชิงของระบบนะครับในเชิงระบบณปัจจุบันนี้สวัสดิการสังคมของประเทศไทยมีไหมมีเข้มแข็งไหมผมว่ายังอ่อนแอยังอ่อนแอคือพอเรามองเข้มแข็งยังไงครับคือเรามองในระบบที่นายกขอบคุณคือจริงๆแล้วเนี่ยพอคำถามนี้จะไม่ใช่คำถามแรกและไม่ใช่คำถามสุดท้ายเราจะมีถามต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะได้ยินเดินไปออกไปท้องถนนก็จะมีการถามว่าจะมีสวัสดิการให้อะไรให้กับพวกเราบ้างทั้งแรงงานในระบบและรวมถึงแรงงานนอกระบบและแรงงานอิสระคือมันไม่จบไม่สิ้นถ้าตราบใดก็ตามโครงสร้างของการรวมกลุ่มก้อนของแรงงานมันไม่เกิดขึ้นอย่างเข้มแข็งคือถ้าสมมติเรามีสหภาพแรงงานที่เข้มแข็งและสามารถมีอำนาจการต่อรองสามารถที่จะบอกว่าเราจะ raise ประเด็นปัญหาอะไรก็ตามที่จำเป็นของแรงงานในประเทศไทยมันจะไปจบที่ one stop service แล้วสร้างให้เขามีอำนาจพูดคุยกับนายจ้างต่างๆนานาได้ไม่ว่าจะเป็นบริษัทข้ามชาติหรือบริษัทเอกชนบริษัทต่างประเทศบริษัทในประเทศไทยมันจะเป็นช่องทางที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถถามได้แต่วันนี้เราจะถามอีกครั้งคนก็ถามว่าทำไมมีแต่ maternity leave ลาคลอดบุตรแต่ทำไมไม่มี paternity leave ทำไมไม่มีพ่อไอ้คนที่ทำให้ลูกออกมาเนี่ยคุณก็ต้องมีหน้าที่กลับไปรับผิดชอบต่างๆนานาสิ่งต่างๆแล้วเนี่ยครับมันจะมีคำถามตอบยอดต่อไปเรื่อยๆสังคมโลกจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าสหภาพแรงงานจำเป็นจะต้องได้รับการ strengthen ให้มีความเข้มแข็งพอมีความเข้มแข็งเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะทำให้ระบบต่างๆเข้าสู่รูปสู่รอย social security ต่างๆจำเป็นจะต้องเป็นคนเดินหน้าควบคู่ไปกับการเติบโตของบริษัทและบรรษัทต่างๆเพราะฉะนั้นผมมองในมุมของโครงสร้างระบบถ้ามีโครงสร้างระบบที่เข้มแข็งแรงงานต่างๆเหล่านี้ก็จะได้รับความคุ้มครองแรงงานนอกระบบก็จำเป็นจะต้องมีการจัดตั้งสหภาพแรงงานพี่น้องทำงานนอกระบบและแรงงานอิสระด้วยในการที่เขาต้องมีอำนาจในการต่อรองเทียบเท่าใกล้ๆหรือใกล้เคียงกับแรงงานในระบบที่เข้าสู่สวัสดิการม33 39 40ต่างๆนานาทุกคนเนี่ยควรจะมี leverage ที่มันใกล้เคียงกันไม่ควรที่จะปล่อยให้ใครคนใดคนหนึ่งมีอำนาจการต่อรองมากกว่าเพราะฉะนั้นนายจ้างก็ต้องยอมรับในเรื่องเกี่ยวกับการต่อรองของสหภาพกลุ่มการรวมกลุ่มของคนคือรัฐเป็นหน้าที่ในการที่จะต้องบาลานซ์ในเรื่องเกี่ยวกับนายจ้างและลูกจ้างทุกคนจะต้องมีการพูดคุยกันหากปราศจากการพูดคุยแล้วเนี่ยผมว่าสันติภาพไม่เกิดระหว่างแรงงานนะครับแรงก็คงยังถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาผมเชื่อมั่นในการรวมกลุ่มผมเชื่อมั่นในการรับรองเกี่ยวข้องกับทางด้านแรงงานผมเชื่อมั่นในการเข้าถึงสวัสดิการต่างๆอย่างมีความหมายมี meaningful access ในถึงสวัสดิการต่างๆโอเคงี้นะฮะคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งคำถามเป็นคำถามที่ให้คุณถามกันเองฮะเราเข้าถึงเซสชันนี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับพอหอมปากหอมคอแล้วคำถามจากผมคำถามจากชาวบ้านนะครับตอนนี้อยากจะให้คุณนนท์ถามดร.เอหรือให้ดร.เอถามคุณนนท์นะฮะในฐานะคุณก็เป็นคนที่อยู่ในสนามแข่งขันด้วยกันนะฮะมีอะไรอยากจะถามซึ่งกันและกันไหมครับมิติใหม่ตรงเราจะถามก่อนได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้พี่เอพูดเรื่อง skill future ผมชอบอันนี้มากเลยพี่เอครับผมก็เลยเห็นหนึ่งคำถามนะคำถามเดียวคำถามโอ้ยต้องไปหามีดมาแล้วล่ะพี่ทินคือคำถามนี้จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับพี่เอครับถ้าพี่เอมีโอกาสในการยกระดับการศึกษาของประเทศไทยพี่เอจะทำอย่างไรให้ตอบโจทย์กับ skill future คือแรงงานในอนาคตที่มันจะลดการบทบาทความเหลื่อมล้ำในเรื่องเกี่ยวกับแรงงานในบริบทชุมชนเมืองและในบริบทนอกชุมชนเมืองคือการยกระดับการศึกษาจะทำยังไงดีกับแรงงานในอนาคตนะพี่เอเรื่องการศึกษาเลยพี่เอเรื่องการศึกษาใช่ไหมฮะอันนี้เข้าทางเขานะใช่ก็เรื่องการศึกษานะต้องถามพี่เอเพราะเมื่อกี้พี่เอพูดเรื่อง skill future ผมโอ้โหชอบคืออันนี้เป็นคำถามที่คม
เพราะไม่ใช่คำถามที่พี่นนท์ถามผมเรื่องการศึกษาเท่านั้น แต่ เพราะว่าพี่นนท์เนี่ยจะพูดในมิติของความเหลื่อมล้ำความเท่าเทียมด้วย ฮะ ซึ่งเป็นคำถามที่ดีมากๆคุณแม่ผมเนี่ยพูดกับผมตอนที่เข้ามาทำงานการเมืองเขาก็บอกว่าถ้าจะทำการเมืองเนี่ยต้องรักลูกชาวบ้านเหมือนลูกตัวเอง ซึ่งอันนี้มันชัดเลย คือเรารักลูกยังไงเราอยากให้ลูกดียังไงเนี่ยเราก็ต้องอยากให้ลูกชาวบ้านก็ดีอย่างนั้นผมว่ามันตรงกับคำถามของพี่นนท์วันนี้พี่นนท์ครับพูดง่ายๆเลยว่าความเหลื่อมล้ำการศึกษามันสุดขั้วจริงๆนะครับเราต้องบอกว่าคนไทยไม่ได้ร่ำรวยนะคือบางทีคนชั้นกลางเนี่ยจำใจจำยอมที่ต้องกัดฟันยอมทุกอย่างเพื่อส่งลูกเรียนโรงเรียนนานาชาติซึ่งเขาก็ดีจริงแต่ราคาสูงจริงๆเพื่อตัวที่เขามองว่าสกิลฟิวเจอร์เขาคืออะไรเด็กไทยต้องพูดภาษาอังกฤษได้เป็นภาษาที่สองจริงๆเพราะงั้นยอมเสียเป็นล้านและต้องยอมให้ลูกได้เรียนพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์หรือโรงเรียนที่โฆษณาว่ามีคอมพิวเตอร์ถึงนะครับมีครูคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ที่ดีเท่าไหร่เท่ากันมันเหมือนถูกบังคับพี่นนท์มันพี่ถิ่นเราไม่ได้มีเงินแต่ว่าเรารักลูกเราก็ต้องยอมทุกอย่างไปเพราะงั้นแล้วไอ้ตรงนี้มันก็เป็นความเหลื่อมล้ำของคนชั้นกลางส่วนประชาชนที่ยากจนไอ้คำว่าเรียนฟรีหนึ่งก็ไม่ได้ฟรีจริงนะครับสองก็คือคุณภาพมันไม่ได้จริงๆพี่นนท์ดังนั้นถ้าเกิดผมเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเอางี้ละกันมาดูแลกระทรวงศึกษานะพี่นนท์จะตอบคำถามนี้ว่าอันดับแรกเนี่ยผมจะดูแลลูกทุกคนเหมือนลูกผมรักลูกผมยังไงอันดับแรกก็คือความเหลื่อมล้ำด้านสุขภาพลูกผมตอนเช้าเนี่ยกินอิ่มแล้วเป็นมื้อที่สำคัญขณะที่เราลงพื้นที่กันพี่นนท์เด็กไทยส่วนใหญ่ไม่ได้กินข้าวเช้าดังนั้นแล้วผมอยากให้เด็กไทยทุกคนเนี่ยอย่างน้อยถึงประถมได้กินอาหารหลัก5 หมู่กินข้าวเช้าที่ดีโรงเรียนภาษาอังกฤษสำคัญและมันพี่ทินพูดภาษาอังกฤษเก่งมากเพราะเขาเรียนแต่เด็กอนุบาลประถมเนี่ยภาษาอังกฤษต้องได้จริงๆเพราะมันอยู่ในวัยพวกเราและให้เงินเท่าไหร่ก็พูดไม่ได้ผมใช้ครูที่ดีที่สุดนะครับครูภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องมาจากเป็นประเทศฝรั่งนะครับที่จริงประเทศเพื่อนบ้านเราก็ได้และผมก็รู้ว่าวิชาการมันสำคัญสำหรับโลกยุคนี้ใครมีความเข้มแข็งทางวิชาการย่อมมีความได้เปรียบย่อมมีรายได้มากกว่าผมจะเติมตรงนี้เข้าไปพวกผมรู้จะเป็นยังไงแล้วผมบอกกับพี่นนท์เลยว่าผมตั้งใจเลยว่าผมอยากจะดูแลลูกหลานคนจนคนจนเป็นหนี้กยศผมจะปลดหนี้ให้หมดเพราะเป็นอะไรเพราะผมคิดว่าเขาเป็นลูกแม่ผมส่งไปเรียนเมืองนอกพี่ถิ่นเขาไม่ทวงเงินผมนี่แต่ว่าลูกๆเอาเงินไปแล้วเขาชดใช้ยังไงขอให้เขาเป็นคนดีในสังคมไทยก็พอแล้วอย่าเราให้เงินไปแล้วจะไปเอาเงินลูกคืนได้ยังไงส่วนน้องๆทีหลังอย่ามาอ้างเด็กไทยเหลือนิดเดียวเขาก็เรียนฟรีอยู่แล้วนะครับดังนั้นสัญญากับพี่นนท์ว่าจะดูแลเรื่องเด็กทุกคนเหมือนลูกผมเองดูแลเรื่องการกินการอยู่การศึกษาให้ดีที่สุดแม้เขาจะยากดีมีจนยังไงผมจะดูแลเขาเหมือนลูกของผมเองสัญญากับพี่นนท์นะครับขอบคุณครับ อันนี้คือพูดเหมือนกับเราจะได้เป็น ได้เป็น รัฐบาลแล้วนะครับได้เป็นแล้ว ครับ แต่ดีฮะนี่จะได้เห็นภาพว่าตกลงถ้าได้เป็นจริง ๆ จะทำอะไรยังไงบ้าง แต่ก็มีบางคนแล้วก็เข้าใจแล้วครับบอกโอ้ยพูดมันง่ายทำมันยากใช่ไหมฮะเนี่ยพูดโอ้โหมั่นใจเหลือเกันถ้าผมเป็นอย่างนี้ทำได้แล้วจะทำได้จริง ๆ หรือเปล่า แต่เอางี้ที่เราถนัดนะใช่แต่เอางี้ก็คือ ถ้าเราพูดด้วยความที่ไม่มั่นใจอ่ะมันยากครับมันทำไม่ได้หรอกครับ เราจะมาพูดทำไม จะไปอาสาตัวทำไม ก็ไม่ได้อ่ะอันนี้คือคำถามจากคุณนนท์ดร.เออยากจะถามอะไรคุณนนท์ครับ1 คำถามครับคือพี่เอมีความศรัทธาในพี่นนท์มากขอบคุณครับโดยเฉพาะเรื่องมนุษยธรรมและพี่นนท์มองมนุษย์ทุกคนเป็นพี่น้องกันซึ่งที่จริงมนุษย์ทุกคนคือพี่น้องกันครับเราจะทำอย่างไรให้ในประเทศก่อนแล้วกันหรือในประชาคมในรอบๆในอาเซียนเนี่ยมีความรู้สึกว่าทุกคนคือพี่น้องกันนะครับเราจะทำยังไงให้ความเกลียดชังนะครับมันได้ลดน้อยหายไปให้เราจะทำยังไงนะครับให้ทุกคนคิดว่าคนในภูมิภาคนี้หรือคนในโลกเนี่ยคือเรามีโอกาสเราต้องช่วยเหลือกันเพราะเรื่องนี้มันจะนำสันติภาพที่แท้จริงให้กับโลกวันนี้ซึ่ง
ซึ่งวันนี้มันแย่มากนะครับ คำถามนี้ยากนะ นี่คือ $1 million question ยากนะ ทำยังไง โอเค ขอบคุณครับพี่เอ คือเป็นคำถามดีทั้งสองคำถาม ใช่ นะครับอาจจะทำยังไงฮะให้พวกเรารักกัน รักกัน world peace world peace คือจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้ามองตรงๆครับคือถ้ามีความตระหนักรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชน สิทธิมนุษยชนคือ human rights มันคือ ครับ natural rights ก็คือสิทธิตามธรรมชาติของคนทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ ครับ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะสิทธิบนร่างกายของพวกเรา ครับ ทุกคนใครไม่สามารถที่จะมาละเมิดสิทธิบนร่างกายของเราได้นั่นคือสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับ ฮะ สิทธิในการหายใจแล้วก็มีตามมาเรื่องต่างๆ มาก็เป็นสิทธิของพลเมืองสิทธิทางด้านการเมือง คือมันจะไล่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ แต่สิทธิจริง ๆ ที่เราจำเป็นต้องเข้าใจคือสิทธิความตามธรรมชาติที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ครับเรื่องนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ยากที่สุดที่ทำให้มีการหลังจากที่มนุษย์เราเนี่ยมีสังคมมีสมาคมต่างๆ เกิดขึ้น มีสังคมชุมชน มีสังคมประเทศชาติเกิดขึ้น ฮะ มันเกิดกลายเป็นว่าเราเริ่มมองคนอื่นมีการแบ่งแยกว่า us and them เราและเขาพอเกิดคำว่าเราและเขาเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากที่จะทำอย่างไรให้เราและเขาเนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้ เพราะพี่เอพูดคำ terminology ใหญ่ๆ อย่างเช่นสันติภาพ สันติภาพเวลาจะพูดเกิดขึ้นกับสิทธิมนุษยชนเนี่ยบางทีมันไปด้วยกันลำบากพอสมควร ครับ เพราะคำว่าสันติภาพเกิดขึ้นเพราะว่าเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง อ่าฮะ เกิดการทะเลาะกันระหว่างสองฝ่ายหรือหลายฝ่ายหลายขั้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเคารพสิทธิมนุษยชนมันจะต้องทำให้เป็นกระดูกไขสันหลังของการสร้างสันติภาพไปได้ ในโลกใบนี้ผมยังไม่เคยเห็นว่าสันติภาพมันจะเกิดขึ้นจากปลายกระบอกปืน สันติภาพที่เกิดขึ้นจะต้องเป็นความตระหนักรู้ว่าเราจำเป็นจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เราจำเป็นต้องเดินหน้ากันไป เราตอนเนี้ยมันก็เลยมีจุดมุ่งหมายปลายทางเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาแบบยั่งยืน คือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเป็นกระบวนการให้มันต่อเนื่องสอดคล้องกัน ถ้าจะพูดง่ายๆ เดี๋ยวผมจะพูด มันต้องง่ายฮะ ต้องง่ายใช่ไหม ถ้าไม่ง่าย อ่ะ ไม่ง่ายมันต้องต้องใช้ decoding มัน ใช่ ยาก เดี๋ยวเอาใหม่ ง่ยๆทำ เอากลับมาเป็นนักการเมืองละ โอเคเอานักการเมืองเอาง่ายๆ กลายเป็นนักมนุษยธรรมแล้ว เอาง่ายๆ นักการเมืองเอาง่ายๆ เอาทำไงให้คนรักกันนะ อ่ะถ้าจะรักกันเนี่ยมันต้องมีความเข้าใจร่วม พอมีความเข้าใจร่วมว่าเอ้ยมันต้องอยู่ด้วยกัน เอาแค่คนในชาติก่อน เราอยู่ด้วยกันเราเคารพซึ่งกันและกัน โอเค กฎหมายต่างๆ ที่เกิดขึ้นมาเป็นการริดรอนสิทธิบางอย่างเกิดขึ้น อ่า แต่เราต้องการสังคมให้สงบสุข อ่า เพราะฉะนั้นเรายอมเสียสิทธิ์ของเราไปบางเรื่องเพื่อสังคมมันสงบสุข อันนี้คือภายในประเทศ โอเค เราต้องอย่าแบ่งแยกเขาและเราคือคนไทยด้วยกัน ครับ และเรื่องสันติภาพที่เกิดขึ้นรอบๆประเทศเราก็ค่อยคิดครับพิจารณาให้ดีว่าสันติภาพที่แท้จริงมันคืออะไร สันติภาพคือการอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข ครับ การทหารเป็นสิ่งสำคัญ พอพูดเรื่องไปผมจะไปเรื่อยๆ การพูดเรื่องการทหารเนี่ยจริงๆไทยชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยการทหารจำเป็นไหมจำเป็นอธิปไตยจำเป็นไหมจำเป็นมากที่สุดเพราะอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญ ครับ แต่สุดท้ายปลายทางเราต้องการอยู่ร่วมกัน เราไม่อยากให้พี่น้องชายแดนทั้งสองฝั่ง ต้องอพยพทุกวันเวลามีการประทะเพราะฉะนั้นมันต้องไปสู่สันติภาพ แล้วมันจะต้องมีนี่ครับสุดท้ายเอามาเรื่องกระดูกไขสันหลัง ครับ สิทธิขั้นพื้นฐานของการเป็นมนุษย์ต้องอยู่ตรงนั้น เราถึงสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขได้ เราต้องยอมเคารพซึ่งกันและกันยอมรับซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ โอ้นี่คือคำถามนางงามอะเนี่ย อ่า คำถามนางงามชัดๆ ใช่ แล้วตอบแบบนาง เป็น งาม คำถามถามยากนะ คำถามยากฮะ คำถามนางงามคำถามยากนะ ใช่ใช่ผมว่าผมไปประกวดก็คงพอไหวอะ ยาก ยาก แต่คุณผู้ชมครับ ผมยังมีหนึ่งคำถาม ปกติเวลานักการเมืองพอเข้ามาใหม่คุณผู้ชมครับ มักจะชอบโละของเก่าทิ้ง ล้มกระดานของเก่าที่รัฐบาลก่อนหน้านี้ทำเอาไว้แล้วไม่เอาอะฉันไม่ทำต่ออเพราะว่ามันไม่ใช่ผลงานของฉัน ไม่ใช่ผลงานของอ้วคราวนี้ผมถามมาตรงๆนะฮะแบบลูกผู้ชายเลยทั้งสองท่านนะครับ คุณคิดว่ารัฐบาลในอดีต ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่นะครับมีนโยบายอะไรบ้างที่คุณคิดว่าเฮ้ยมันเป็นนโยบายดี และควรจะนำมาทำต่อ หรือไม่มีเลยก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะอันนี้คือคำถามนะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังทั้งสองท่านให้เวลาได้คิดนิดนึงนะคุณผู้ชมครับขายของก่อนนะนี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับพี่นนท์ครับ ขอบคุณครับ นี่นะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้พูดคุยกันมานานขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นอุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เมดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อร้านขายยาซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศเลยนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซิน
หลังจากอมเสร็จก็ดมต่อเลยนะฮะนี่ฮะขอบคุณครับนี่ครับพี่เอครับ ชอบทั้งสองอย่าง นี่นะฮะของดีนะฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองครับสูตรดอกไม้หอมครับได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถนะครับที่ได้ไปขวดกระปุกสีน้ำเงินนะครับฉลากสีเหลืองนี่อันนี้คือสูตรดั้งเดิมของเขานะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากๆครับนะฮะยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะฮะที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็ก Seagull Electric นะครับคุณผู้ชมใช้งานง่ายครับใน 3 ขั้นตอนนะฮะทำได้หลากหลายเมนูเลยนะครับเครื่องทำน้ำเต้าหู้ Easy Life นะครับมาพร้อม 8 โปรแกรมอัตโนมัติเพื่อเครื่องดื่มธัญพืชสดใหม่สะอาดเข้มข้นในแบบคุณนะฮะ Seagull Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณมากๆครับ Seagull Electric นะครับและผมเชื่อว่าทั้งสองท่านคงไม่ทำกับข้าวแล้วฮะแต่ผมอยากจะมอบให้ครับเป็นเครื่องบดสับอาหารแบบไร้สายจาก Seagull Electric ฮะนี่พี่เอครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ผมทำนะ ทำอาหาร ชอบทำอาหาร ชอบทำเมนูอะไรฮะ ผมทำกะเพราส่วนใหญ่กะเพราใช่ไหม นี่เลย เนี่ยต้องบดอ่ะ นี่ ก เลย ระเทียมกับพริกปั่นด้วยกัน very good ผม Seagull ผม Electric ทำไข่ดาวจะได้ อ๋อทำไข่ดาวนะก็ได้เหมือนกัน โปะ นะ ให้พี่เอมาโปะคุณทินทำข้าวแล้วกัน โอเคผมหุงข้าว หุงข้าว ทำกะเพราทำไข่มาโปะกันเป็น1 จานอ้าวจัดไปเหมือนการจัดตั้งรัฐบาลยังไงก็ไม่รู้นะฮะ คนละครึ่งเอ้ยมาเริ่มตาม เริ่มมาแล้วอ่ะต่อกันเลยนะครับ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับ หาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับ อันนี้คือยาธาตุน้ำขาวนะครับ แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ รักษาลำไส้อักเสบนะครับ รวมถึงฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะฮะ ยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมอบให้กับทั้งสองท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ซึ่งดรเอบอกกับผมก่อนเข้ารายการว่าได้ไป ชอบมาก ได้ลองแล้ว ใช่ ไหมฮะ ราคาถูกคุณภาพดีครับ ดีฮะของดีเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับตราหารคู่นะครับ วันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ครับ BrainTech Tri Screen นะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำนะฮะที่ทำงานได้ถึง 4 หน้าจอพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันเลยนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยนะฮะพกพาสะดวกด้วยนะครับคุณผู้ชม ถ้าท่านสนใจนะฮะกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดถ้าสั่งซื้อนะเรามี 2 ขนาดให้เลือกด้วยกันครับ 14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับที่เราโชว์อยู่ในรายการนี้คือ 14 นิ้วนะฮะคุณผู้ชมครับใส่โค้ดนี่ฮะ Let's Play AI Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับนี่ฮะ BrainTech Tri Screen นะครับขอบคุณครับผมไม่รู้ว่าอนาคตคุณจะได้เป็นฝ่ายค้านหรือว่าฝ่ายรัฐบาลแต่ผมอยากจะมอบของดีครับผงซักฟอกครับอันนี้ฮะจะได้ซักฟอกนะถ้าได้เป็นฝ่ายค้านนะ พอแล้วครับหลายปีแล้ว หลายปีแล้วใช่ไหมครับ บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะฮะแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและยังมีก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปส์นะฮะดีไซน์สวยห้องน้ำหอมด้วยนะครับถ้าคุณสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent นะฮะ Thai Detergent ครับนี่นะฮะมีไหมมีเคียวขึ้นมาหน่อยติ้งเสื้ออยู่ไหนหมดหรือยังอยู่ไหนเสื้อโอ้ขอบคุณมากๆครับนี่ฮะ Thai Detergent นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับก่อนที่จะไปดูเสื้อตัวนี้ให้ดูก่อนแต่ยังไม่ให้กติกานะครับเพราะว่าผมยังมีอีกหนึ่งอย่างที่จะโปรโมทครับก็คือชนครีมทามือของชนอรมิธีครับพิมพ์คำว่า CHOL นะฮะในช่องทางของ YouTube ในโทษทีฮะช่องทางของ Lazada Shopee นะครับ TikTok นะครับรวมถึง Facebook นะฮะ CHOL ครีมทามือนี่คือครีมทามือสูตรน้ำมันหอมระเหยนะครับซ่อมแซมฟื้นฟูลดริ้วรอยนะครับมีสารสกัดจากธรรมชาติไม่มีน้ำหอมนะครับมีไฮยาลูรอนิกสารสกัดดอกพิโอนี่และมีสารสกัดต่างๆนะฮะที่เป็นการบำรุงจากธรรมชาตินี่คือหนึ่งในประมาณ50 SKU ที่ผมมีนะครับแบรนด์ชนอรมิธีของเรามีมาหลายปีแล้วฮะเนี่ย CHOL เนี่ยผมขายในศูนย์การค้าชั้นนำนะครับไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยาม Central World King Power M Quartier นะครับแล้วก็ผมบอกกับน้องๆทีมงานบอกว่าเนี่ยส่วนมากชาวต่างชาติจะเป็นลูกค้าของผมส่วนใหญ่ เพราะว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำก็คือชาวต่างชาติมาเที่ยวนักท่องเที่ยวมาเที่ยวผมบอกว่าผมอยากให้คนไทยได้ลองใช้เพราะว่าผ่านการพิสูจน์ผ่านการยอมรับจากชาวต่างชาติแล้วนะครับผมมีทั้งชาวจีนชาวอาหรับนะฮะอเมริกาช่วงนี้ก็เข้ามาเยอะมีอังกฤษมีฝรั่งเศสนะครับญี่ปุ่นหลากหลายนะฮะที่เป็นลูกค้าหลักของผมนะครับผมอยากให้คนไทยได้ลองใช้
ของคนไทยแบรนด์ของคนไทยที่มาจากธรรมชาติจริงๆนะครับเราเชี่ยวชาญเรื่องของน้ำมันหอมระเหยนะครับอันนี้เป็นแค่1 ใน 50นะ SKU ที่เรามีเป็นตัวที่เข้าใจง่ายที่สุดเพราะมันคือครีมทามือผมเชื่อหลายท่านคงใช้ไม่เหนียวเนินรับประกันเลยนะครับเข้าไปดูเข้าไปดูหรือว่าจะช้อปปิ้งใน YouTube ก็ได้นะฮะกดเข้าไปมี SKU ของเราอยู่ในนี้ด้วยนะครับชนอโรมาทิกนะครับเอาละก่อนที่จะไปฟังคำตอบจากผู้สมัคร จากทั้ง2 พรรคนะฮะคุณผู้ชมเป็นหัวหน้าพรรคด้วยนะและเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับกับคำถามที่ผมถามว่าถ้าได้เข้ามาเป็นรัฐบาลจริงๆแล้วเนี่ยมีนโยบายอะไรนโยบายดีๆของอดีตรัฐบาลอื่นๆ ที่คุณคิดว่าอันเนี้ยน่าจะเอามาทำต่อและจะเอามาทำต่อ หรือไม่มีก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีนะครับไม่ใช่ว่ามาอวยนะครับแต่เรามักจะเห็นว่าพอรัฐบาลใหม่เข้ามาก็จะพยายามก็โละของเก่าเพราะไม่ใช่เป็นฝีมือเขาเป็นผลงานเขาไงมันคือเรื่องของการเมืองนะคุณผู้ชมครับแต่ประชาชนบางทีไม่ได้มองงั้นประชาชนมองเฮ้ยนโยบายนี้มันดีสำหรับตัวเขาอะถูกต้องไหมครับยกตัวอย่างเช่นคนละครึ่งแล้วก็มาเป็นคนละครึ่ง plus เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นจะมีนโยบายอะไรบ้างหรือเปล่าที่ท่านคิดว่าจะทำต่อแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นฮะสแกน QR code เข้ามาใช่ไหมทีมงานอันนี้คือตามล่าหาทินก็ทินอยู่นี่หาอะไรนี่ไม่ใช่โอเคขออภัยฮะนี่ฮะเสื้อถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับสแกน QR code ตอนนี้ฮะเป็นรุ่นประวัติศาสตร์นะครับอันนี้ปลูกเสกมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมรุ่นประวัติศาสตร์นี่คือด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ถกไม่เถียงตั้งแต่ปี 2021 นะเราทำรายการกันมา5 ปีครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ next chapter นะฮะเรามาอยู่ที่ช่องวัน31นะฮะนี่เพราะฉะนั้นสแกน QR code เข้ามาขอบคุณมากนะครับหอมเนี่ยซักมาแล้วของดีสแกนเอาละพร้อมไหมครับพี่นนท์ก่อนครับมีไหมฮะนโยบายหรือโครงการอะไรดีๆในอดีตจากรัฐบาลชุดก่อนๆที่คุณคิดว่าทำต่อคือผมอาจจะเคยเป็นฝ่ายค้านมา2 ปีครึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมจะต้องปฏิเสธทุกนโยบายของพรรคการเมืองต่างๆนะครับเพราะว่าพรรคนโยบายไหนที่มันสามารถที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความเข้าถึงสวัสดิการขั้นพื้นฐานเนี่ยจำเป็นต้องดีอย่างที่คุณชินว่าคือเรื่องเกี่ยวกับคนละครึ่ง plus ผมว่ามันดีนะอย่างตัวผมเองเนี่ยแต่ผมไม่ได้ enjoy ในไอ้ตรงนั้นมันคือผมไม่สามารถมีสิทธิ์ที่เข้าไปได้เพราะผมไม่ได้ลงทะเบียนหรืออะไรแต่ผมเป็นพี่น้องประชาชนทุกคนสามารถใช้ได้เข้าถึงได้เนี่ยมันดีก็ทำให้คนเขารู้สึกว่าอย่างน้อยก็ยังมีรัฐะที่คอยดูแลพวกเขาอยู่ในเรื่องบางเรื่องที่ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนได้นโยบายต่างๆที่เข้ามาที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคือโครงสร้างรัฐสวัสดิการเนี่ยมันมีดีไหมมันดีแต่ข้อเสียของรัฐบาลไทยหลายๆชุดที่ผ่านมาคือรู้แต่ใช้งบประมาณไม่รู้จากการสร้างรายได้เพราะฉะนั้นผมจะกลับไปที่ต้นตอของปัญหาคือเมื่อไรก็ตามถ้ารัฐบาลชุดไหนก็ตามที่เข้ามาบริหารประเทศยังใช้เศรษฐกิจแบบพึ่งพาตลอดเวลายังใช้เรื่อง dependency syndrome ให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนผมว่านโยบายนั้นไม่สมควรที่จะรับการต่อเนื่องไม่ต้องมีความต่อเนื่องแต่ถ้านโยบายนั้นสามารถที่จะทำให้พี่น้องเดินหน้าต่อไปได้และสามารถได้ยืนด้วยขาตัวเองให้ได้โดยที่เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เราควรจะพัฒนาต่อไปอาทิยกตัวอย่างเล่นอย่างเช่นจริงๆผมชอบนะผมชอบเรื่อง OTOP นะผมชอบ OTOP เพียงแต่ว่าปัญหาอยู่นิดเดียวคือการบริหารจัดการคือคุณโยนเงินไปแล้วเนี่ยคุณลืมเรื่องการบริหารจัดการเรื่องเกี่ยวกับว่าจะเอายังไงจะทำให้มันดียังไงดังนั้นผมก็เลยมีอย่างอื่นอย่างนโยบายของผมคือ1 ตำบล 1 พื้นที่ชุมชนสร้างสรรค์แล้วมันเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ด้วยเศรษฐกิจชุมชนด้วยมันจะเป็นการต่อเนื่องเพราะฉะนั้นมันเป็นการที่เอานโยบายเก่าๆของพรรคการเมืองเดิมๆเนี่ยเอามาปรับใช้ให้มันดีขึ้นโดยเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้มากที่สุดแม่ตอบแบบนักการเมืองมากดีมากเป็นคำถามการเมืองนะดร.เอครับมีไหมฮะนโยบายอะไรหรือว่าโครงการอะไรที่คิดว่าจะสานต่อไม่มีก็ได้นะฮะไม่เข้าใจครับก็ที่จริงมีหลายอย่างจะทำใหม่นะแต่ว่าที่ดีแล้วก็มาปรับปรุงก็จะดีขึ้นที่ชอบก็คือเรื่อง30 บาทรักษาทุกโรคแล้วมาต่อเนื่องนะครับเพราะตอนนี้ไม่ต้องใช้30 บาทแล้วเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพทั่วหน้านะครับคือดีมากแต่สุดท้ายแล้วโรงพยาบาลเจ๊งเราจะเห็นเยอะนะครับเช่นเดียวกันคุณพ่อคุณแม่ผมคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านรอคิวการดูแลการผ่าตัดนานจนอาจจะต้องตายไปแล้วหรือว่ามันไม่ทันท่วงทีต้องยอมเอาเงินเก็บทั้งหมดไป
ที่โรงพยาบาลเอกชน ครับ ดังนั้นถามว่าตั้งต้นมาดี ครับ นะครับ เหมือนกับที่พี่นนท์ว่าก็คือ อยากจะจัดการบริหารจัดการให้ดีกว่านี้ ให้ทั่วหน้าจริง ๆ ให้ดูแลทุกคนจริง ๆ ลดเวลารอคอย บางกรณีไม่ต้องมาโรงพยาบาล ใช้เทคโนโลยี เดี๋ยวนี้หลายอย่าง อุปกรณ์ติดตามตัวเนี่ยก็ไม่ต้องมาโรงพยาบาลแล้ว ครับ แม่ผมไปโรงพยาบาลพ่อไปเอายา ก็ไม่ควรจะไปเอายาแล้ว ควรจะส่งถึงบ้านได้แล้วนะครับ เรื่องพวกนี้อยากจะปรับปรุงให้ดีขึ้น และมันจะช่วยลดงบประมาณของรัฐลดลงทำให้มันดูแลทั่วหน้าดีขึ้น เพราะว่าผู้สูงอายุมันเขาเยอะขึ้นนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นนโยบายที่อยากจะสานต่อ อยากจะบริหารจัดการโดยใช้เทคโนโลยีให้มันดีขึ้นนะครับถ้าเกิดมีโอกาสเป็นนายก ก็จะสานต่อและทำให้ดีขึ้นนโยบายนี้ครับ ครับผมคุณผู้ชมครับฟังทั้งสองท่านวันนี้นะฮะก็คงได้เห็นถึงแนวคิด เห็นถึงกึ๋นนะฮะในการตอบคำถามที่บอกก่อนนะฮะไม่มีการเตรียมมาก่อนเลยนะครับเขาไม่รู้เลยนะมานะตอนแรกเข้าใจว่าน่าจะมาพูดถึงนโยบายของตัวเอง เป็นหลักมาลบกระดานห้ามขายของถามปัญหาที่เป็นปัญหาของประเทศปัญหาชาวบ้าน จริง ๆ แล้วฟังสองท่านตอบว่าถ้าเขาเป็นนายกรัฐมนตรีเขาจะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรฟังกันเรียบร้อยคุณผู้ชมครับโหวตกันเข้ามานะฮะคุณผู้ชมมาดูผลโหวตกันนิดนึงนะฮะคุณอยากให้รัฐบาลใหม่แก้ปัญหาเรื่องอะไรมากที่สุดนะครับเศรษฐกิจปากท้องอยู่ที่ 42%ครับความมั่นคงที่ 9%ครับคอร์รัปชันอยู่ที่ 44%แต่จริงๆมันใกล้เคียงกับเศรษฐกิจปากท้องมากนะจริงสองอย่างนี้จริงมันลิงก์กันนะเศรษฐกิจปากท้องกับคอร์รัปชันเพราะถ้าคอร์รัปชันไม่มีเศรษฐกิจปากท้องมันดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าจำนวนคอร์รัปชันเงินคอร์รัปชันที่มันมหาศาลมากๆมันเอามาจุนเจือเศรษฐกิจได้นะฮะคุณผู้ชมน่าจะเป็นคนละเรื่องเดียวกันนะสองเรื่องนี้การศึกษาอยู่ที่ 5% นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับโหวตเข้ามานะครับดร.เอ ครับ คุณกนวีขอให้โชคดีขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติรายการวันนี้นะฮะ ครับ อาจจะแตกต่างจากที่คาดการว่าจะมาคุยกันในราย ไม่รู้ การ มาก่อน แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคงได้ประโยชน์อีกมิติหนึ่งนะครับแล้วคงได้พบกันใหม่ ครับ ขอบคุณมากครับดร.เอครับ ขอบคุณครับ กนวี ขอบคุณพี่นนท์ครับ ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับทั้งหมดนี้คือโถงไปเถียงลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ